ลำขนาดอันนั้นสารบ้านแม่กะพัดมาม่าอันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับพี่น้องบ้านแม่กะสีไซมุนนะครับพัดมาม่าเป็นอาหารญี่ปุ่นครับและลงทานคุณสุดนันแก้วเก่านะเอามาจากตั้งโรงทานอาจารย์ทองพันธ์สวัสดิ์ลักษณ์น้ำสมุนไพรขนมร้านขนมปังกวกจัมโบ้ลงทานนะนางซวยชินบ้านดอนและลงทานชมรมเยาวชนอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยใหญ่นะครับอันนี้ก็บางท่านก็คงจะหมดบางท่านก็กำลังมาอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับลงทานทุกโรงและนอกจากนั้นพ่อกอลิงแม่แดงป้าน้องนางกลมพ่อลุงปันแล้วชิมนะขนมเส้นก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นก๋วยเตี๋ยวมาล่ารวมนะหรือว่ามาล่ารวมนะคุณวิลาวันคุณรัตนะพร้อมกันลงทานน้ำเต้าหู้และน้ำฝานะพ่อลุงกับแม่ป้าเซบ้านต้งละก่อนและก็มีไอ้แดงซาลาเปาพี่ตุนแก้วอันนี้เป็นขนมถังแป้งสมาคมบรรเทาภัยเชียงดาวเป็นเจ้าภาพน้ำดื่ม100 แพ็คและคุณกีการปัญญาพร้อมกับครอบครัวโรงทานน้ำหวานและไก่ทอดคงจะหมดละและโรงทานขนมและน้ำดื่มจากนางสาวสายน้ำพึ่งแองสีนะครับพร้อมกับครอบครัวกราบขอบพระคุณครับโดยบรรเทาภัยนะครับของเทศบาลตำบลเชียงดาวตอนนี้เก็บรูปภาพไว้นะเอาเก็บรูปภาพไว้นะครับเป็นที่ระลึกในงานหลวงพ่อสำหรับในคืนนี้สำหรับพี่น้องที่ยังมาได้บูชานะครับผ้าไตรผ้าสังการหรือผ้าสังการนะครับหรือจะเป็นฟืนเผาศพหลวงพ่อในคืนนี้ขอท่านมาบูชากันได้ครับช่วงนี้ครับและกราบขอบพระคุณลงทานน้ำหวานและไก่ทอดพิจิตรการแม่สีไพปัญญาพร้อมกับครอบครัวนะครับนะครับตอนนี้กราบขอบคุณท่านผอกองสาธารณสุขนะของเทศบาลเชียงดาวกำลังมาบูชาผ้าสังการและหลัวฟืนนะฮะโอ้วันนี้มันหล่อเลยท่านพระครูบริสุทธิ์ที่ศิรานยศปันปอนให้ท่านผอก่อนถ้ามีหลีเงินจอมขามีหลีเงินจอมขาไม่ชุมขานะมาบูชาอาจารย์แป้นโอ้ไม่ได้หัดเบิร์นแล้วเนี่ยยังมาหยอมนายกครับก็มืออาบน้ำก็มือเลยถึงจะหนาวนะแล้วพี่มาขายไอ้โดนได้กันนะบ้านของวงพร้อมแล้วก็บันเลงเนอะเดินเทวบุตรเทวดาเราหลวงพ่อเนอะขออนุญาตให้นายกกับเนอะนายกทำกิริเงินจอมขาก็ผู้อ้วนขาขยานกำหนดการก่อนกำหนดการบำเพ็ญการกุศล
เนื่องในงานโศกของตุลุงนนท์นะครับเนื่องช่างน้อยมาที่หน้ากุศลเนี่ยก็บอกอุทัยหู้อ่ะ ช่างน้อยนิ้วทองเชียงใหม่มาที่นี่ครับไหวสาพระเจ้าประสงค์องค์ธรรมเนรทุกรูปอันเป็นคณะสงฆ์เชียงดาวคณะสงฆ์เชียงคำพะเยาเมื่อเวลาประมาณ19 นาฬิกา1 ทุ่มทุกอย่างพร้อมเราจะได้ไหวพระสมาทานเบญจศีลพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูปุรีตารการนุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดราชทานหลวงเชียงดาววัดอินทารามประธานทรงแสดงพระธรรมเทศนา1 ขันธ์เสร็จแล้วก็จะได้สวดมัตติกาปังสกุลเสร็จแล้วพระครูอ้วนจะได้โอกาสเวทานพรรณนาถึงเถระประวัติย่อของตุลุงนนท์แล้วก็เข้าถวายเรียบร้อยแล้วก็แผ่เมตตาอีตังยังกิจจิวันดาหลวงวันดาน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มทอดผ้าไตรบังสกุลไตรเปิดและบังสกุลสำรองเป็นชุดไป6 ชุดชุดละ6 รูปเรียบร้อยแล้วจะเป็นไตรปิฎก2และอ่านประวัติย่อและเป็นมหาบังสกุลเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมพระครูอ้วนก็จะได้กล่าวกำสุมางกรวะต่อสรีระของตุลุงนนท์แล้วก็วันทาน้อย1 ข้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับท่านนายอำเภอก็จะประกอบพิธีปลงศพพระเจ้าประสงค์ทั้งหลายก็จะสวดหน้าไฟก็เป็นอันเสร็จพิธีลูกหลานตุลุงอยู่5 แยกพ่อขุนเมงดายเมืองเกียงไฮก็ปิดท่านพระครูวัดแหวนโกเก่าวัดแดนเมืองใหม่นาสาอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาก็จะเดินทางปิดแต่เจ้าเพิ่นมาลูกเชียงคำมาเข้าปากทางอำเภอประแดดพดอำเภอพานขึ้นมาทางเหนือถึงปากทางแม่สวยล่องมาก็เข้าแม่สวยพดบ่อน้ำมันฝางเลี้ยวซ้ายอุ้ยหมอนน้อยปาใจประเสริฐอายุ94เนี่ยนี่ต้องเชียงแม่พัดพะเยาอันนี้อุ้ยหมอนน้อยบ้านนี้คนเฒ่าอายุยืนไม่เลี้ยงทองใบ90แม่อุ้ยสา92แม่อุ้ยแสง92แม่หมอนรัด93แม่หมอนน้อย94อันนี้เปิดเป็นโยมอุปถัมภ์ท่านอาจารย์1เป็นเจ้าภาพหมดแม่อัน20,000อันนั้นแม่แสนคนเฒ่าคนหุมกินหุมตาลคนมีอันจะกินนะครับเนอะถ้าเวลาปิ๊กเบอร์ก่อบอกท่านพระครูละล่องไปแม่ลีบแม่แตงแม่ริมพอยังใหม่ขึ้นดอยสะเก็ดไปถึงบ้านแม่ขจารเลี้ยวขวาล่องไปวังเหนือตั้งไปอำเภอเมืองพะเยาพดอุณสะพานองค์ปู่อุบาลีไปดอกคำได้เนาะพดฝ่ายกว่างบนเนาะคนนักยังคำนึกบนอู้ตามภาษาเขียนหรอกฝ่ายกวางก็เลยอู้แบบไทยอยู่ไหนอยู่ฝ่ายกวางแต่เต้ต้องบอกฝ่ายกวางนะคนเมืองเอาหนักอำเภอล็อกกวางฝ่ายกวางกูปักกวางงั้นสองตัวเนี่ยถ้ามาอู้ไทยก็ทุกคำชื่ออย่างกูปักฟานก็คือกิ้งนะว่าฟานกวางก็คือกวางกันมาเห็นกวางมาถูกก็คืองานภาษาเมืองเอาหนักเพราะชุมชนตำบลไม่บ้านแวนนั้นไม่หลายแวนนะโมแวนหันหนอกลีก็มีแวนทางไปตัวเต่าก็มีแวนนะบ้านเราเนี่ยมีคนเมือง
ผสมลาวเนาะเป็นเวนโก้งเนาะถ้าภาษาบ้านอาบุญเวนโก้งเนาะพะเยานี่นะคนงามลำปูนใจบุญเชียงใหม่ใจใหญ่ลำปางเจ้าจ้างเมืองแก่ใจบันเน่คนเชียงรายเนี่ยจอบสบายแม่ห้องสอนงามงอนเมืองนานมันเรียกมันการพะเยาที่เมานี่เจียงคำเจียงดาวเต่าเดียวกัน ฟังบอกวันนี้กะเขาเมาบ่เมาอ๋อทุกเจ้าเวทแต่ลูกมาสถาเวทน้ำนอกกะโอ้โหวันอู้คำเดียวเนี่ยปะท้อบันทึกว่าห้างชัดขายยาบรรดาขายเฮ็ดปากเพชรเจ้าเจียงวังพานปากหวานเจ้าเจียงใหม่จ้ะอะไรทำไมไทยอยุธยาจ้าไทยกรุงเทพจะแลมจะแกมผู้ช้างผู้ยังคำนี่จ้ะปะท้อผู้ช้างก็เหมือนกันเนอะเขาฟังสำเนียงเมืองเทิงทางบ้านเหงาพุ่นน่ะเขาฟังทางฝ่ายขวางมาทางอำเภอจุนมาทางอำเภอดอกคำใต้นี่จะแลมจะแก้มเมืองเนอะเดี๋ยวพุ่นน่ะเจ้าลำปางแค่ไหนอ่ะผู้จานกินเหล้าตัวเจ้าเอาเมียเนี่ยมันผิดนะโลกและสำเนียงลำปางมันว่าบรรทุกยังไปว่าผู้จานกินเหล้าตัวเจ้าเอาพริกบ้านกลับบ้านเอาเมื่อบ้านแล้วลำปางว่าตัวเจ้าเอาเมียเนี่ยมันเอาเมียบ้านหรอกยังไม่ว่าเมื่อเดี๋ยวพริกแล้วเราปูนคำลืมยังคำเอาเมื่อบานนี่เนาะเอาเมื่อบานเขาไปฟังลือห้องเพลงนะลือบันโยนบันมางเขานะแกงอ่อมบันไดใส่เกอไปบันเนอชื่อเกอสองหอโนชูแชนจะเบื่อเขาลืมใส่เกอแกงอ่อมจิมโง่แกงอ่อมจิมไปห้องบันโยนเอาพินิมนวันนี้เซียวพี่น้องเกียงคำนะครับพอมีโอ้โหวันไปมามัดประเทศไทยนี่นะเจอเนอะท่านนายกรู้ตะกี้เพิ่นมาเกิดเกียงคำมันเกิดกับเกียงดาวนั่นแหละวันนี้พี่น้องไตนะพี่น้องไทยใหญ่ก็มีนักบ้านนี่นะพุทธลาดไตแถมเช่นเราเผาเราขอสุมากูโชมีตีนายมีใจมีน้ำเอาสัตกาสร้างบารมีมาได้เช่นกำป่าตั้งลงตั้งใช่ในนะรู้ฟังเนอะพี่น้องไตก็จะว่าเราเนาะเจอเนอะลงทาน60ลงทานเป็นห่วงพี่น้องอำเภอเชียงคำปูซางและอำเภอเมืองเชียงรายกินนี่มีเนอะกินน้ำกินนักวันนี้วันนั้นเขาก็ม่วนกัน31เข้าดาวส่งเคราะห์เลาะนามและวันขึ้นปีใหม่เขาก็ใส่บาตรท่านบอกโอ้เกิดวันที่1พอดีวันที่5เขาตั้งศพตุลุงนนท์วันที่8ประชุมเพลิงก็ดีใจเนอะที่พ่อแม่สดาสาธุชนได้เดินทางได้มาเป็นเจ้าภาพขอบคุณท่านนายกสุชาติปิ่นเมืองอดีตท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงดาวด้วยนะครับรายนามพระสงฆ์ที่นิมนต์มาสวดพระพุทธมนต์มาติกาฟังสกุลงานประชุมเพลิงศพพระนนท์นันทสาโลผู้จันดีพระลูกวัดแม่อินปากดังถ้ำเชียงดาววันนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดอินทารามวัดห้วยไซวัดจรูนวัฒนารามหมวดต้งพระนอนศพข้าสว่างมงคลอุตรามวังจอมป่าบุญนาคม่วงคำอัมพวันม่วงกองทานน้ำงามไทยประการดอยนาเลศเชียงดาวดอยหลวงเชียงดาววัดป่าหมอกโมงวัดอินทารามเจริญราษฎร์แม่สองปู่คำอำเภอสันปะตองเชียงใหม่จอมคีรีรับภัยธรรมวิเชียรป่าแดงตุ้งลุก
สีดอนสะอาดหัวหน้าคนอยู่ใจมูลแห่งการอัมพาราปงงองคนแม่ประกาศโลกทวีท่านเกียงดาวมนสัทธาท่านพระครูสุวัฒน์ประภากรเจ้าคณะตำบลฝ่ายขวางหมู่2ประเภท2วัดแหวนโคกเก่าเชียงคำพระอาจารย์อุดมศักดิ์ประดับปุญโยวัดเด่นเมืองวัดใหม่นาสาอำเภอเชียงคำวัดศิลาวัดฝั่งโมเชียงดาววัดศรีร้อนใจและพระพุทธเจ้ามาเข้าปฏิวัติสกรรมทำลายรูปและพระวัดไม่ดีทำลายรูปนะครับเนิ่มรวมแล้วก็ประมาณ60 รูปนะครับพี่น้องยังทำพยาบูชาก็คิดจะเลิ่มอีกก็น้ำก็แรงแล้วก็ร่วมพิธีในตามพระพุทธศาสนาแล้วก็ร่วมประชุมเพลิงหลวงพ่อคุณลุงนนท์อายุ81 ปี11 เดือน2 พรรษาประวัติก็นะครับเริ่มได้ห้องพี่ห้องน้องตลอดถึงวงศาได้หลวงพ่อวัดแบงเก่าตุลุงนี่พ่อคนเป็นคนจีนซึ่งเขาแก่ผู้เจ้าบัวมาจากมณฑลประเทศจีนเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเป็นเวลาเมินและในสมรสแต่งงานกับแม่จันดีนาคลำปางเป็นลูกหลานเจ้าหลวงเมืองลำปางได้ประกอบสมาอาชีพค้าขายอยู่เชียงรายมีพี่น้องด้วยกัน4 คนคนแรกคือหน้าผู้ทำผู้ข้อมูลโดยต่อมาได้พบพระเจ้าพระบรมชนแล้วก็มีลูกด้วยกัน4 คนคุณลุงก็ประกอบสมาอาชีพขายหมดถึงน้ำพระอิสลามก็ได้บวชก่อนพระชาอุปสมบทหน้าป่าเพียงทองธรรมยุทธอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ใน2 พรรษาเล่นลาสีขาวมาต่อมาพระผู้จักกับผู้นายน้อยเมียท่านผู้กำเจ้าดาวนำมาฝากท่านพระครูปัจโชตพัฒนพลมหาปฏิปิญญาโนว่าที่ด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขต1 วัดในดีเพิ่นก็บวชเรื่องนะครับในปี17วันนี้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์พัฒนาธรเจ้ารองเจ้าคณะอำเภอเชียงดาววัดหัวโต้งเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านพระครูตึงวัดเอาที่เป็นกรรมวาจาผู้ที่เลขาวัดตุ้งลกเป็นพระอนุสาวนาจารย์และฉันอาวานันทชาโรคุณลุงอยู่ในสัก2 เดือนแล้วก็ขอย้ายไปติดพิเวศกันเชียงคำไปพักอยู่ที่สำนักสงฆ์เด่นเมืองนอกดังนั้นก็ถึงแก่มรณภาพโดยโรคชราเมื่ออายุได้81 ปี 11 เดือน2 พรรษาท่านพระครูตึงเป็นพระนักพัฒนานักอันวัดตุลุงเป็นวัดของแค่2 ปีก็มีความประสงค์แจ้งซึ่งในเหตุการณ์พี่น้องก็ขอนำศพตั้งบำเพ็ญกันกุศลที่วัด5 6 7 8ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะสงฆ์และศรัทธาสาธุชนเป็นเฉพาะลูกหลานอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเชียงคำภูจามจังหวัดพะเยางานตัดสินโรงงานรถตู้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ขอวันรอลุงนะครับ สวัสดีพ่อกำนันสุวิทย์เทียบเลยบ้านแพรกวังตกได้มาโรงทานข้าวเหนียวไส้อั่วนะครับมาจากตั้งโรงทานท่านนายกครับนายกครับข้าวเหนียวไส้บัวอุ้ยก็ต้องได้กินกรอบที่ผมก็แบบมาสักก้อนหรอกหมดแล้วแล้วประกาศทำไมหมดแล้วเอาถ้าเป็นแม่แต่ที่สนอนตายคือถูกอ้วนตัวนั้นไม่อยากแต่นายกการขอไม่สักเข้าโกแล้วก็ใช้โกเนอะเริ่มลงไปแล้วเริ่ เริ่ ม ม ถู ดู กอ้ว ว่าน เอามาโกเนี่ยของคนนายกผู้ตองประกาศตอง อันนี้พรุ่งนี้นะครับพี่น้องสัตยาสาธุชนท่านใดอยากจะได้บูชาหลวงบูชาคือบูชาผ้าสังขาร
สั่งการนะเดี๋ยวผมนะมาทำบุญแห่งสักครู่นึงเราจะประชุมเลยและได้สอนทุ่มตอนนี้ยังมีเวลาทำบุญอยู่นะครับเราเรียนเสร็จครับส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดหิวนะครับตอนนี้โรงทานมาเพิ่มนะเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้โรงทานที่เพิ่มนะมีโรงทานข้าวหนมเส้นน้ำเหนียว60 กิโลจากพระอาจารย์วัดป่าแดงและพี่น้องไทยใหญ่ทุกหลังคาเรือนและโรงทานที่เพิ่มมาแถมโรงทานข้าวซอยเหลืองแม่นางปางจายหูอันนี้ก็เป็นพี่น้องไทยใหญ่ขอเรียนเชิญนะก่อนที่ไปรับประทานได้แน่โรงทานข้าวซอยเหลืองข้าวหนมเส้นน้ำเหนียว60 กิโลและก็โรงทานสปาเกตตี้ของพี่น้องไทยถ้าเราไปกินนะสปาเกตตี้ของพี่น้องไทยครับและแม่นางสวยกูแม่นางแสงดูแม่นางแสงออมบ้านจอมทีรีนะอันนี้เป็นสปาเกตตี้คนไทยใหญ่นะเราเป็นกินก่อนแน่และโรงทานน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะของพี่เกศของพี่เกศนะครับขอเรียนเชิญและพร้อมกันนั้นก็ยังมีครอบครัวของพี่กุหลาบชมพูน้อยตอนนี้ก็เอาโรงทานมาตอนนี้ครับโรงทานมีทั้งหมด100 กว่าโรงทานแล้วนะครับ100 กว่าโรงทานข้าวเหนียวไก่ทอดจากนายแสงเมืองนางแสงเมืองนะครับและกราบขอบคุณแม่พันธุ์ขายดอกไม้ในตลาดสดไปแน่นะครับหรือแม่ถนอมทรัพย์กันทวีถ้าร่วมเป็นเจ้าภาพสังฆทานมาถึง1,000 บาทนะก็เดี๋ยวจะได้จดเอาลายใหม่เอาชื่อของแม่ถนอมทรัพย์กันตอนนี้กระจายนี่แหละแถมทำนะทำพิธีทางศาสนาทำเสร็จนะเอาจะได้ประชุมเลยนะครับตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านมาบูชาได้แน่ถ้าสั่งการและก่อนหลัวหรือว่าฟืนนะครับแล้วแต่เจตนาแล้วแต่เจตนานะครับเรียนเชิญได้ครับเรากล่าวพระคุณนะแม่นางจิงเมืองตั้งแม่นางดวนลูโอ้วันนี้ไปกินกาแฟสดแม่กาแฟและถั่วดิบจากแม่นางจิงเมืองตั้งและแม่นางดวนลูอันนี้กาแฟโบ้มาเรียบร้อยครับกาแฟสดนะครับขอเรียนเชิญนะตอนนี้ลงทานกาแฟและถั่วดิบและสารเครื่องแห่หลังจากจบเพลงเรียบร้อยนะครับเขาจะได้ย้ายถังสกัดนะพอวันรถบรรทุกน้ำแล้วเวลาฉีดน้ำก็มันจะเลี้ยงนะเครื่องแห่นะครับเครื่องแห่วันนี้เครื่องแห่ของครูนงได้มาช่วยในงานศพหลวงพ่อนนท์นะครับส่วนพี่น้องไทยท่านตอนนี้เรียนเชิญนะทุกคนจะมาบูชาหลวงบูชาพระสังฆานเอาที่3ละหน้ากำไตกัน ข
ออกข่าวกันเลยก็วันมาไหนดีครับก็เขาก็ย้อนต้องไปส่งพี่น้องเขาท้าเนี่ยเนาะเป็นก็เล็กก็ใหญ่เนี่ยเป็นคนเป็นเจ้าเป็นข้าจังหวัดเนี่ยใครย้อนไปส่งต้องสู่เสาเนี่ยนะเนาะในวันมาไหนดีค่ะอันใดมาในฝังอันเป็นในเตียนสาเจ้าพาในรูหลานก่อนได้เนี่ยก็มีสั่งการมีโหลเนี่ยครับเนาะมีพื้นเนี่ยครับเนาะในก็พวกใครดูใครตาในก็มาพุ่งสาวในก็ไหนในครับเนาะมาดูหวังพ้องกันได้ในไม่หลงยึดหลงค้ำในครับเนาะเย้าเกจินตนาในครับเนาะมาตรวจใส่ได้ค่ะเดี๋ยวยิ่งเกินใจในก็ชิบัตรชาวบ้านก็ได้ครับเนาะห้องทำใจกันในครับเนาะในการก็ได้ครับเอาค่ะอาจจะก็จำห้องทางในมีคุณเยอะในครับเนาะเพราะว่าพี่น้องเขาไปกินซ้ำในครับเนาะอันนี้ก็หนังนักมีอันเป็นพอรู้ที่มาบ้านน้ำตีเขามีโครงการเขาอยากกู้ในครับเนาะพี่น้องเขาในบ้านตัวเองกันในครับเนาะหากินทั้งฝันนั้นเลยก็ไปกินในครับเนาะของกินกำลังหนานะครับเพราะในการเลือกเกณฑ์จินตนาครับเนาะดูในครับขึ้นในครับเนาะขึ้นในครับฟังใจเอากันได้เป็นพื้นในอยู่ห้องบ้านโมนาโยในเนาะนี่เป็นพื้นครับเจ้าเกณฑ์จินตนาครับนะจินตนาให้กันเนาะการก็เลยครับเนาะสั่งการได้ครับสั่งการได้อยู่เนาะอยู่ซ้อมสั่งการก็ไรเลยครับย้อนให้รถยนต์เนี่ยครับเนาะสั่งการเอาโคลงเย้าๆนี่ก็ย้อนให้ออกปากการคิดนึงนี่ครับเนาะรถยนต์เนี่ยก็เพื่อว่าโลเข้าดูวะนะครับเนาะย้อนให้รถยนต์เนี่ยเอาออกปากก้ามนึงเนี่ยครับเนาะรถไถนี่ครับรถยนต์เนี่ยครับรถยนต์เนี่ยเพราะว่าในยินเย้าเนี่ยก็ย้อนไทยเนี่ยก็เอาออกปากก้ามนึงเนี่ยครับเอาขาดนะครับพื้นกันเนาะพื้นมาได้ก็ยอดเก็บพี่น้องเขาขาดเนี่ยก็ไหลในใครดูใครตั้งก็เนี่ยมาเอาขาดเนาะจินตนาให้ขาดเนี่ยเนาะสั่งการจุ่มครับพื้นเนี่ยมาตรวจแต่ในการเขาทำตัวกันนะเนาะเขาทำตัวกันครับพี่น้องทุกคนเนาะมันก็เล็กก็ใหญ่นะเอาผู้สูงต้องกันเลยครับเนาะแล้วก็หลวงพ่อล้วนแล้วนะในมาอยู่กันไหนหนึ่งสองล้วนเลยนะเนาะคนในมาบวชข้ามข่าวเนี่ยคือเราท่านในรายวันนะเนาะจะได้ก็คือว่าท่านไหนเดี๋ยวตู้เทียบกับเราเนี่ยมันจะได้ไปด้านได้ง่ายขึ้นนะเนาะแล้วก็พี่น้องคนเรียนพี่น้องคนก็มักใส่หูทั้งในเลยครับเนาะเดี๋ยวพี่น้องไปเอาใจสังเกตนะครับวิถีเพื่อนกูบอกกันว่าที่ได้มาที่ทำที่ใจเนี่ยที่ได้มาได้ทำที่สับเสาทำได้ในรูปแบบก่อนได้ไหมครับในตอนที่ชดกูบอกย้อนตัวก็ในสมที่น้องของกูบอกนะครับเนาะหลังจากนั้นครับอันนี้ก็ได้เสียงกันเนาะอะไรเลยครับจากข้าวแบบตัวเป็นนิดเดียวใส่ก็ได้ครับให้ดูครับจะได้ดูกันหรอให้ดูนะครับใส่เราเป็นที่เป็นว่าเรามาใส่กันเป็นกันหรอห้องข้างก็นำนะครับห้องข้างในวันนั้นก่อนกินในกันหรอยกที่ข้าเขาอยากกู้ตัวนี้นะครับเขาเหลือหนึ่งตัวนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเขาซอยอะไรกันหรอมาที่คุณเดียวกันหรอที่เราเรียกว่าสังกัดกันนี้เห็นกันหรอเขามาเลือกที่เรากันหรอนี่นำจากข้าเดี๋ยวเขาย้อนบอกข่าวกับพี่น้องเขาเดี๋ยวพวกซื้อก็เอาพวกหมอกระเปี๊ยกเดี๋ยวใครย้อนบอกย้อนข่าวกับพี่น้องเขาว่าเอาปากปฏิการตั้งนะครับเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวรวมขึ้นว่าเดี๋ยวรวมขึ้นว่าไปกันย้อนได้นะย้อนเอาขึ้นกับพี่น้องหรือว่าพี่น้องนั่งก่อนตั้งหลังจะอะไรครับได้แบบนี้ครับเดี๋ยวดูมาตรงนั้นครับตรงนั้นครับมาทั้งไงครับพอจะอยู่ในต้านไหนครับเนาะมาอะไรเราว่าเขาแถวกันในกันเราที่นำหนังได้อย่างที่ใจเรียกกันในกูก็ครับในอยู่ในด้านกูก็กันเนาะครับ
เก็บก็ยังก็ใหญ่แต่ให้ได้อยู่ในด้านของเงินทุกก้อนในการหรอกได้รับตัวได้แต่พ่อข้าเป็นในสร้างตัวเดี๋ยวพิมพ์เพื่อนนะครับไปด้วยกันนะหรอกเอาข้าเข้ามาไปด้วยกันเลยเอาข้าเอาใส่ตู้ข้าเอาใส่ตู้ข้าใส่ตู้ข้าเอาใส่ตู้ข้าสาธุสาธุไม่พอใจกันในการรอดูตั้งด้านในสิบบาทเช้าวันด้วยบาทในไรพ้นเออในการรอก็แต่ในตูที่ใครอยากจำในตูที่การรอด้านพื้นทางในทางใดที่ไม่ทำยอดขึ้นยอดออกมาเราให้ในถึงที่ยอดที่ทำที่สายเลยนะเขาสามารถกินบ้านอยู่ในการรอออกมาไม่พอชมตัวก่อนในการรอใส่ในตูก็ได้นะเป็นช่องนั่นนะใส่ในตูก็ได้ในการรอใส่ในตูก็ได้นะตอนลูกในตูที่ใครตอนลูกในตูมาต้องในบรรยากาศพวกแข่งขันในการในการหาสารก้าวขึ้นหลังในกระดองอาจจะได้สร้างอยู่ก็สารเจ้ามาได้เลยเขาค่ายแบบนี้ทำค่ายแบบนี้นะถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประมุขโอภาสศิลวิบูลย์เจ้าคณะอำเภอเชียงรายวัดห้วยไร่เป็นเลขตามมาถึงแล้วเรียนปาวัดปากโมกแล้วที่ก็ไปฝากกันที่น้องปาแล้วไปทำบ้านทำแล้วก็ที่ตามโดยวาจาที่ของเลิศจังตามโดยในการสั่งการเองพื้นเองในการกระดองมาในการต้องช่วยดูมาให้ในการ โลกแทนเราก็หลวงพ่อรู้แล้วว่าในการดอกในดอกอายุเท่าในเจ็ดสิบปีแล้วในการดอกเอาไปพระชาของเจ้าทุกคนมุ่งนำอยู่ได้มุ่งนำอยู่ได้ไม่ได้ข้ามเชียงรายการดอกเชียงรายนะเด็กพวกไหนพระชาพระคุณเจ้าทั้งองค์โลกคุณนั่งบนอาสมนะครับคุณโมทุกอย่างรู้เนิ่นในโมทุกอย่างรู้จะเริ่มฟังกันต่อไป
พี่น้องไตเพิ่นทำบุญหนักขนาดนะครับวันนี้ เข้าคิวรอเลย หยุดเด้อการฟ้องกองวงจำหน่ายหยุดเด้อประชาสัมพันธ์ก็หยุดพอกูจะเลิกกันเด้อโอ้ไม่ใช่แล้วก็เลิกกันเดี๋ยวอาจารย์นี่ก่อนเพื่อความเข้าใจกันเดี๋ยวก่อนอ๋อนั้นก็มาจะขายผ้ามันก่อนแล้วก็เวทก็ทำไม่หยุดเนาะเข้าใจกันเองก็ไปเขาบอกลูกเองลองก่อนลูกมันลงคนย้ายที่มาคือไงลูกลงไปดิพินาโบไปพบคนนี้วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมไหว้สาพระเถรานุเถระเจ้าคณะประสังฆาธิการอันเป็นคณะสงฆ์อำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาได้ขึ้นนั่งบนอาสงฆ์นะครับพอเมสดาขึ้นไปโดยโน้สถานสาธุบอกแล้วเนี่ยมันมันอาจจะอยู่นะครับเนอะนะครับท่านแนนเบอร์ก็เดินทางมาถึงแล้วจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยลูกบ้านลูกเองก็หาที่นั่งเรียบร้อยนะครับเนอะข้างบนพร้อมหรือยังจะได้กราบเรียนท่านแนมเบอร์พร้อมแล้วเนาะยานเจ้าหน้าที่เทียนชนวนเกี่ยวมันเนาะน้าเอมที่ไหนน้าเอมจุดเทียนชนวนตั้งมั่นไหว้สาครูบาวัดม่วงคำขึ้นบนนะครับท่านสจพิพัฒน์พงศ์จอแดงขึ้นไปนะครับขึ้นไปบนท่านสจรูปรอโดนิสองไหว้สาจุตนทุกองค์นะครับเนอะนิมนต์พระคุณเจ้าดังอำเภอเชียงคำขึ้นนะครับนิมนต์พระเจ้าประสงค์ทั้งหมดเลยนะครับนิมนต์นะครับลูกหลานหลวงพ่อทุลุงขึ้นไปบนกันเนอะลูกหลานทุลุงนะครูบาดิววัดอัมพวันอัมพารามม่วงงม
นี่ลูกหลานทอดผ้าไตรอย่างเนี้ยนิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นนั่งบนเนี่ยก่อนนะครับลูกหลานบางส่วนก็ขึ้นไปเนอะจากเดิมจุดเทียนชุดนอนไปแล้วที่กราบเรียนท่านในอำเภอมาริยาบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมรอหลวงพ่อกันครับรอหลวงพ่อใหญ่วัดอินอยู่แล้วไปห้ามหลวงพ่อหรือยังหลวงพ่อมาก็คือทำบ้านเพื่อจะได้ปั่นศีลไปแล้วครับไปแล้วไปด้วยศรัทธาสาธุชนคนเทียงดาวลูกหลานเทียงไฮเทียงคำวันนี้3 จังหวัดกันเนอะเอาเทียงใหม่เราก็เทียงไฮเราบอกเทียงคำอยู่ในเขตพะเยาจะได้ประกอบพิธีถ้าหลวงพ่อใหญ่มาถึงก็จะกราบเรียนท่านในอำเภอจุดธูปเทียนนะครับเนอะเพื่ออ่อนเป็นแหวนอะไรนะก่อนหน้ากันได้เต็มโอ้โหร่อนอย่างจอดอย่างว่างมั้งก็เธอบอกคุณฉันแรกป้ายทะเบียนบอกตัวเลขไปเรื่องก็พอยอมพอเยอะบอกตัวเลขเลย3547เชียงใหม่ก็ยังบอกแล้ว3547เชียงใหม่ย้ายกำเนิดรถอย่างออกรถมาห้ามหลวงพ่อกันว่าไปว่าตัวเลขไหม3547ย้ายด้วยนะรถที่มาเลี้ยงโรงงานมันจะออกก่อนไปดูลาเบิ้ลนะครับเนอะสถานที่นั่งเรียบร้อยเนอะตะปูนก่อนสลาเด่นในซักซ้อมเจ้าหน้าที่จะได้มอบผ้าไตรแก่บรรดาท่านผู้ทรงเกียรติท่านผู้มีเกียรติสืบไปรอสักประเดียวนะครับเนอะลุงพระลุงเดนน้องก็รวมตัวกันน้ำปนเพื่อช่วยงานศรัทธาจะได้บูชาอันบูชานี่สลาเด่นบ่อเนอะจะเข้าไปให้เป็นฟืนเป็นไฟจะไปประสบอุบัติเหตุหลวงพ่อก็เป็นผู้มีบุญอยู่ก็ครองศีลของธรรมเอาเป็นคนบ้านศีล5ถ้าวันศีลเอาไปนอนวัดก็เป็นศีล8ถ้าบวชเป็นสามเณรก็ศีล10ถ้าบวชเป็นแม่ชีก็ศีล8ถ้าบวชเป็นภิกษุณีก็311ถ้าบวชเป็นตุเจ้าก็227ทุลุงบวชเป็นตุเจ้าในเส้นประสาทงามน้อยถ้าทุลุงบวชเมื่ออายุ15เป็นอายุ21มาเอาลูกกับเมียก็ได้ใส่ประสาทโลกหัดสติลิงเนอะนี่ทุลุงบวชอย่างเท่าได้81 ปี11 เดือนพรรษา2ก็ยังดีอยู่นะครับเนอะท่านพระครูหนึ่งหรือท่านพระครูปัญโยพัฒนาโคนมหาบัณฑิตปิญญาโนเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเจ้าวาดวัดแม่อีกประการธรรมก็ถือว่าทุลุงเป็นพระลูกวัดเบิ้ลก็มาจัดส่งน้ำส่งเนื้อสง่างามทั้งผู้ไปและผู้อยู่คือลูกหลาน
เลขสถาวัดไม่มีทุกหลังคาเรือนดังนั้นเชิญเนอะเดี๋ยวหลวงพ่อจะมานะครับจะเริ่มแล้วนะครับนะครับเนอะโรงทานกินแล้วก็เก็บใส่ถุงของเทศบาลคือถุงสีฟ้าวัดเป็นบุญญาเขตพิเศษสถานกินแล้วก็จะไปกว้างเมื่อกว้างบ้าตกมนาหกเนื้อประเภทประผีเนาะที่ท่านบอกโอ้หนึ่งคนปั้นนะหลอกลิ้นหลอกตาเนี่ยข้างวิหารน้อยนะเป็นเพศเป็นผีเนาะกินเนื้อเก็บผู้หญิงเรียบร้อยจะได้งดงามด้วยนะครับนะครับเริ่มทุกท่านที่อยากขึ้นไปนั่งบนศาลาบำเพ็ญบุญยังได้อยู่ไปจะบูชาหลวงบูชาเดินยังพาสังการพระไตรปิฎกสกุลก็ไปทอดได้อยู่ไหว้สาท่านเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขต2วัดอุตรามวังจอมได้ขึ้นไปนั่งบนอาสมต่อไปนิมนต์นะครับท่านพระครูหนึ่งว่าพระเจ้าหอมกันที่สามเณรจะเอาสลุงมาเนิ่มมาให้มาหอมกันพอเท่าไม่เท่าพี่น้องไตรหอคาได้ยินที่ยินโจมองกันเนิ่มคนสาวก็ได้พี่น้องเชียงคำพี่น้องอำเภอเชียงคำอำเภอภูซางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่ตุลุงเปิ้ลเกิดที่เชียงรายนะครับเนอะหอมกันขีดหอมกันดานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงตุลุงผู้ละสังขารธรรมไปแล้วนะครับแม่วิน้อยหอมก่อน100 บาทสาธุอาจารย์เกี่ยวขันสุมาขันศีลเรียบร้อยสมณเณรเอาสลุงพระสถาพระเจ้าหอมหลายท่านเนิ่มจงสตางค์มาไล่เอาไปตั้งศรัทธาตั้งรูปเลยนะคนนี้เองครับตั้งรูปเนอะศรัทธาพี่น้องเราเนอะไปจะหอมกันเทศในค่ำคืนสุดท้ายก่อนรูปมานี่เน้นมานี่ลูกเน้นนี่ไปหอมนี่ใส่เลยศรัทธาหอมกันเนิ่มคนศีลคนสาปุจจากันเทศประเดี๋ยวพระคุณหลวงพ่อจะตุกหลานเชียงรายเชียงคำใส่เข้าไปคนสาวใส่เข้าไปใส่กันนำเนอะลูกหลานไตรหอคาพี่น้องไตรกินมันกันอย่างไตรเรานี่กินมนกันมนได้ให้ได้หอมได้กินได้ทานอันยังคือเรียบร้อย
ถ้าเตรียมเรียบร้อยนะครับรายชื่อผู้ที่จะทอดผ้าได้กับพี่น้องเกี่ยวข้าวปัญญาเนิ่งในบ้านเฮายังได้สักคนเรื่องจดหมายรายชื่อส่งพระหูด้วยพ่อแม่ศรัทธาได้พูดจาหลวงเงินหลวงคำพันหอมพันธุ์ก็หอมเหมือนที่นั่งรับไปในกินบานการม้วนเนิ่มเชิญนะครับเนิ่มรอหลวงพ่อพ่อแม่ศรัทธาจะไปเข้าไปเริ่มพอสลาเด่นบนเรือฝังสายไฟไว้ตั้งในละนะครับเริ่มท่านเลขาเจ้าคณะอำเภอวัดตุลุงลองโทรพระแผ่ไปห้ามหลวงพ่อมานะครับนะครับเนิ่มหนาวก็หนาวมาแล้วเนิ่มกำวัดพระหูวันหนาวนี้ที่เมืองแกนสี่แยกชันตะวันตกนี่ว่าเชียงดาวหนาวกว่าขึ้นเป็นเมืองฝางหนาวที่สุดอยู่หมดผู้จารที่ต่อเราไปห้ามหลวงพ่อใหญ่ครับ
ตุ้มกล้องของเนี่ยครับคือเจ้าเป็นหมดขึ้นมาแต่ถ้ามีงานผมจะจัดซึ่งเทียมดาวพวกก็มีถนนคนเดินรถไปรับหลวงพ่อจากเขาจะออกธรรมกายบางคนก็มารายงานว่าถนนคนเดินมีวันพุ่งบางคนก็ว่ามีวันนี้ไปเป็นคนเชียงดาวแค่ขอถามเด้อเก็บก็แล้วถ้าไปมาห้ามหลวงพ่อติดเรื่องกันยังประเทศเรื่องของคนเดินมึงออกนะครับเริ่มทุกอย่างเตรียมไว้เรียบร้อยใกล้เวลามาทุกขณะแล้วไปปุญญาหลวงปุญญาฝืนก่อนเบาๆแล้วก็ไปบุญนกยองจอกหัวบ้าคนเดียวเนิ่มอธิษฐานต่อสรีระของตุลุงดูพระลูกเองก็ถวายน้ำปานะน้ำร้อนน้ำชาแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยช่วงนี้คณะสงฆ์เชียงดาวได้สูญเสียพระเจ้าประสงค์ไปหลายรูปบางวัดก็เก็บศพไว้บางวัดก็ปลูกศพแล้วบางวัดก็มอบล่ามคือแก่โรงพยาบาลเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ต่อไปบางวัดก็ไปเผาที่อื่นตุลุงอันนี้มีบุญท่านพระครูประโชติพัฒนาคุณพระอาจารย์หนึ่งท่านเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขตหนึ่งเจ้าวาดวัดไม่อีดปตามธรรมเชียงดาวมีความเมตตาได้นำศพของหลวงพ่อมาตั้งบำเพ็ญการกุศลในการครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือ
จากคณะสงฆ์ศรัทธาสาธุชนมาโดยลำดับดังนั้นได้มาร่วมกินร่วมทานโดยเฉพาะลูกหลานอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาก็ได้เดินทางมาร่วมสดาเก่งขนาดลาเต้นมาอุ้ยนี่ก็มองเอาคำสิบก็โปรยดีสถาปนมมือถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบุรีธารการนุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่กัมพูชากิติชัยจะเริ่มนะลูกจะไปตัวก็จะเริ่มพิธีสงฆ์ตัวผมไม่ได้การเพื่อที่จะเผาเที่ยงคืนคุณน่ะประเด็นพระคุณหลวงพ่อใหญ่ขึ้นบนธรรมาสเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นประสงค์ได้ถวายการต้อนรับเตรียมร้อนนั่งลงนะครับบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกับผมขอกราบเรียนท่านทิตพลรัชดาเมธานนท์ท่านในอำเภอเชียงดาวประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ได้ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับผมศรัทธาสาธุชนประนมมือเงียบนะครับท่านในอำเภอเชียงดาวได้จุดเทียนเล่มที่1บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้าบูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้าธูป3 ดอกบูชาพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจดีคือพระพุทธใจบริสุทธิ์คือพระธรรมใจงามคือพระสงฆ์พระพุทธช่วยนำพระธรรมช่วยแต่งพระสงฆ์ช่วยแจ้งตัวเราคือแหล่งทำแต่ความดีกราบเรียนท่านในอำเภอประเคนขันครศิลป์ได้มานั่งที่เดิมศรัทธาปนมมือบัดนี้เราจะไหว้ยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมปุถปิณภาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อยอันทปัญญาตั้งไว้อย่างทิศทั้ง4อุตรหนเหนือวัดอุตรานวังจอมบุพพหนวันออกวัดอินทารามตักขินะหนใต้
สีสายมูลแม่กาและทางทิศตะวันตกวัดถ้ำหลวงเชียงดาวมัชชิมาตรงกลางคือวัดไม่อีกปากทางถ้ำเชียงดาวทานนันตรวิเศษณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามได้กล่าวคำปูชาไฟไหว้พระตามแบบโบราณล้านนาเชียงใหม่แม่ลินแม่แถนเชียงดาวปากตามทำวันเฮาเนออิมินาสังกาเลนาพุทธังอัมพิโปชักยามาอิมินาสังกาเลนาธัมมังอัมพิโปชักยามาอิมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชักยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมัจยังพันเตติสังเนนัสสังหะปัญจศีลานิญญาจามะทุติยัมปิมัจยังพันเตติสังระเนนัสสังหะปัญจศีลานิญญาจามะตาติยัมปิมัจยังพันเตติสาระเนนัสสังหะปัญจศีลานิญญาจามะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา ปา มิ นาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา วิ มิ ลาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อา มิ เวสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา รา มิ เมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปัญญาสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโสทาเย สาธุสาธุสาธุเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นขอเรียนเชิญท่านสจ.พิพัฒน์พงษ์เอชาหรือท่านสจ.แดงเขต2เกียงดาวในคือเกียรติจุดเทียนทรงธรรมออกเรียนเชิญท่านสจ.ครับพ่อแม่สถาปนมมือเคารพต่อพระธรรมธรรมแห่งพระพุทธเจ้านั้นอาทิกันรยานังมีความไพเราะในเบื้องต้นนั่นคือศีลมัชเชกันรยานังมีความไพเราะในท่ามกลางคือสมาธิปริโยสานะกันรยานังมีความไพเราะในที่สุดนั่นคือปัญญาไวสาเทวดาเจ้ารักษาเมืองเจียงคำเมืองเจียงไฮ้เมืองเจียงดาวและวัดไม่อีกไวสาพระเจ้าพระสงฆ์องค์สมณเณรทุกรูปกราบเรียนพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนตั้งใจฟังกันสุดท้ายประเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบุรีตรการนุรักษ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดอินทารามประธานสงฆ์ณบัดนี้พระมาจโรกาธิปติสังฆปฏิกัดอัญชลีอันทิวรังอัญญาจทาสันติธาสัตตาปรชักชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัญชัง ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะยัมปิโกเนกายโยเอวังภาวิเอวังธัมโมเอวังอนัตติโตติ
มีคาถาโอกาสนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาการบำเพ็ญกุศลศพประชุมเพลิงศพของพระนนท์นันทสาโรซึ่งได้ถึงแก่มรณภาพจากศรัทธาญาติโยมประสบองค์ขเจ้าโดยเฉพาะท่านพระนนท์อยู่หลายปีเป็นอยู่วัดบ้านใหม่สังกัดวัดไปอีกจะไปอยู่วัดบ้านใหม่นาสาอำเภอเชียงคำพะเยาพอมรณภาพแล้วก็ตั้งวัดไม่ดีก็ได้นำเอาสรีระร่างที่ปราศจากวิญญาณของพระพุทธเจ้ามาทำพิธีชาวพนักกิจประชุมเพลิงที่วัดไม่ดีเดี๋ยวตั้งนายห่างโยมเพราะฉะนั้นบริเวณนำเอาร่างที่ปราศจากวิญญาณของพระนนท์มาแล้วนั้นก็จะมีการประกอบพิธีกรรมอย่างที่เขาทั้งหลายทำกันศพคนอื่นๆเป็นอะไรถึงแก่กรรมมรณภาพมรณะกรรมที่ลมหายตายกันไปหรือว่าเจ้าวาดประสงค์องค์เจ้าราชายายกเพราะฉะนั้นพอถึงตายแล้วมันจะต้องเอามาประกอบพิธีกรรมกันแตกต่างกันไปตามสภาวะตามสภาพตามสถานะของแต่ละท่านแต่ละคนสำหรับพระนนท์นี้นั่นก็ทางวัดไม่อีกก็ได้นำมาทำพิธีประชุมเพลิงที่วัดไม่อีกตั้งอยู่เดี๋ยวต้องหลายหันกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายเดี๋ยวทั้งหลายจะได้ร่วมกันแสดงความเสียใจอะไรในการจากไปของพระนนท์เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาพระครูประโชดหลวงพ่อเด็กกำเดียววันให้กำเดียวมันนั่งโมมันจบบอกเป็นกำเดียวเด็กยังไงกำเดียวเราเพราะฉะนั้นก็เลยว่าเนี่ยยกอธรรมหลวงพ่อชิดก็เป็นเบื้องต้นพระธรรมเทศนาอายังพิโคเมกายโยเอวังปาวีเอวังธรรมโมเอวังอนัตติโตเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมาในงานศพพอมาในงานศพก็หันซากศพซากของคนตายแต่ก่อนพระนนท์นี่ก็หมดหมู่เอาทั้งหลายนั่นแหละเดินไปเดินมากินนั่นทำนี่เปลี่ยนลุยยมดต่างๆได้เหมือนกับหมู่เอาทั้งหลายพอตอนนี้ตายไปแล้วนอนอยู่ในหยิบไปลงปลากระโดดบนต้นไม้ก้อนหินก้อนดินก็สามารถจะเคลื่อนย้ายไปได้มีแต่เอาทั้งหลายจะต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายไปจะไปเอาจะไปฟังไปอยู่ที่หมู่เอาทั้งหลายเป็นผู้ยักษ์ผู้ทำเท่านั้นเพราะถ้าเอาเท่าในการศพก็ต้องมาพิจารณาเอาร่างที่ปราศจากวิญญาณของคนที่ตายเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวของเขาเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นยังหมู่เอาทั้งหลายนั่นแหละกินข้าวได้อาบน้ำได้ทำนั่นทำนี่ได้ตอนนี้ทำยังไม่ได้สักอย่างรอบนเผาอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นให้ว่าเอวังธรรมโมเอวังอนัตติโตเอาทั้งหลายจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันอย่างนี้แหละเกิดออกมาก็ไม่ยังคิดตัวโดยมาสักอย่างตายแล้วก็ยังไม่ได้สักอย่างก่อนนี้มาพิจารณาเป็นมนุษย์สติมาเตือนตัวเตือนใจจะได้เตรียมตัวเตรียมใจคุณภาพอย่างนี้วันอื่นเราในวันข้างหน้าทุกคนจะหนีจากความเป็นอย่างนี้ไปบันไดมรณะประโยชน์สารนำไปชีวิตต่างอวสานใบยาพิตรพังความตายเป็นที่สุดของชีวิตทุกชีวิตจะต้องตายเอาทุกคนจะต้องตายต้องวนกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาคนเราตายแล้วยังไปได้ก็ได้ร่างกายก็เอาไปก็ได้ทรัพย์สมบัติก็เอาไปก็ได้มาอย่างไรไปอย่างนั้นก็มาเปล่าไปเปล่ามาเปล่าไปเปล่าเอาอย่างมาได้แต่อย่าเอาอย่างไปก็ขอบบุญกับบาปรวมแล้วก็เป็นกรรมบุญก็เป็นเบอร์กันและยานกรรมถ้าบาปก็เป็นบาปประกรรมก็สองอย่างถ้าเอาด้านหลังมันมีชีวิตอยู่ทำบุญก็ได้บุญกุศลก็จะพาจิตวิญญาณเอาไปสู่ภพภูมิที่อยู่ของคนมีบุญคนทำบุญนั่นก็เรียกว่าจิตเดียร์สังคิริเดียร์ที่ปฏิบัติที่กังขาจิตออกจากร่างเป็นจิตบริบูรณ์กุศลที่อยู่คือสวรรค์ที่เขาเรียกว่าสุขติมีความสุขมีความสบายจิตเดียร์สังคิริเดียร์ผู้ปฏิบัติที่กังขาจิตออกจากร่างบริบูรณ์อกุศลทุกขติเป็นอยู่ที่มีความเป็นที่หวังเป็นที่ไปเหมือนกันหมดทุกขติมันก็เล่าร้อนมีความสุขมีความสบายเพราะฉะนั้นเอาได้เราก็พิจารณาเอาได้จะเอาจิตวิญญาณเอาไปสู่ภพภูมิใดจะมีความทุกข์หรือมีความทุกข์ไปอยู่ที่เขาเท่าไรเป็นผู้ลิขิตเป็นผู้ทำกรรมผู้นำที่ตัวโลกโกรธสลบเป็นไปตามกรรมตัวนี้แหละที่จะพาเขาท่านไปสู่ภพภูมินั้นถ้าทำดีก็ไปสู่ภพดี
ถ้าทำวันนี้จงอยู่โคตรปีวันดีแต่วันพิจารณาของพระเจ้าก็ต้องรีบทำบุญงามความดีทำบุญทำกุศลไว้พระพุทธเจ้าเป็นตรวิยธรรมะสังขาราประมาณนี้นะสัมปเนทะสังขารทั้งหลายมันเสื่อมไปเรื่อยๆเกิดมาแล้วก็เป็นลูกเล็กเป็นวัยรุ่นเป็นสาวเป็นคนปานกลางแล้วคนสุขก็โรคหายตายไปอย่างพระนนท์นี่81 ปีเนี่ย81 ปีนี่ก็นักละเป็นพระชิมมาไว้ชุดท้ายเนี่ยไว้ชุดท้ายละในบรณะภาพไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาทั้งหลายคนเช่นเดียวกันเขาบอกโอ้จะไหลเมื่อยุบอะไรก็โอ้อะไรเลยชีวิตต่างพยาธิกาเราจะเทหะได้เก็บกันนั่งคักนี้โอ้จะไหลเมื่อยุบอะไรตายในโลกพยาธิอะไรกันโอ้มาได้สักคนนะเพราะนั้นคักนี้คือที่ไปของเหมือนกันเอาตั้งไหนก็โอ้มาได้อยู่วิสุทธิ์เขาอยู่สักนี้ที่ไหนตั้งไหนจะได้บอกในที่นี้มีอยู่สองคันนี้ทุกคันนี้กับทุกคันนี้ทุกคันนี้กับทุกคันนี้2 ที่เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็จะต้องรีบทำบุญทำคุณงามความดีต่อประมาณพระพุทธเจ้าอัปปมาเตนะสัมปเทถะขอได้มายกถือพระความประมาณรีบสร้างบุญสร้างกุศลทำคุณงามความดีเราจะมาทดแทนร่างเราจะกลายเป็นเต้าเป็นดินไปในวันข้างหน้าเช่นเดียวกับพระนนท์ทั้งเดียวทั้งหลายหันอยู่นี้นั้นเพราะฉะนั้นวันนี้มอทั้งหลายก็เดินมาร่วมกันแสดงความอาลัยเสียใจในการจากไปก็มาแสดงพระบุญดาวที่จะทำญาณิธรรมจะมาร่วมกันประกอบพิธีกรรมการที่ประสงค์ก็จะได้อนุโมทนากันต่อไปในวันข้างหน้านี้นั้นทำประเจ้าวันนี้ก็ขอบคุณกุศลที่หมอตั้งแต่ร่วมกระทำบำเพ็ญจงรวมมาเป็นพระเป็นเดชะอำนวยช่วยทุกอย่างของเราพระนนท์และมารับทราบอนุโมทนาจะได้สำเร็จการอนุโมทนามีความสุขมีความสบายในสัมปรายภพตามจิตวรสของหมอทั้งหลายขอบคุณกุศลในส่วนในช่วงเดือนก่อนยอดความพบประการตามเวลาสถานญาติโยมทั้งหลายเพื่ออยู่ในมีโชคอายุโชคอายุเจริญอายุวันนั้นทุกขลักษณ์ปฏิบัตินันสารทำภาษาด้วยกันท่านแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแล้วพอสมควรจุกเป็นลมคงไม่ได้เป็นริเกวังก็มีด้วยประการละชนีสาธุสาธุสาธุลำดับต่อไปวันษาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเถรานุเถระคำนั้นในส่วนพระพุทธมนต์มาติกาฟังสมบูรณ์ณบัดนี้เจ้าศรัทธาปนมมือพระคุณเจ้าจะได้สูตรมาติกานะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังวะธัมมาพุทธังวะธัมมาอัปปยากาตาธัมมาสุขังเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาทุกขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาทุกขามาสุขายาเวทนายาสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากาธัมมาธัมมาเนวะวิปากานาวิปากาธัมมาธัมมาอุปาทินโนปาตานิยาธัมมานุปาทินโนปาตานิยาธัมมานุปาทินานุปาตานิยาธัมมาสังเกเลนะสังเกเลสิกาธัมมาสังเกเลนะสังเกเลสิกาธัมมาสังเกเลนะสังเกเลสิกาธัมมาสวิตากาสวิจาราธัมมาวิตากาวิจารามัตตาธัมมาวิตากาวิจาราธัมมาปิติสหกตาธัมมาสุขสหกตาธัมมาอุเบกขาสหกตาธัมมาทัสสะเน
นะปะหะตะปะธัมมาภาวะนายาปะหะตะปะธัมมาเทวทัสสะเนนะนะภาวะนายาปะหะตะปะธัมมาทัสสะเนนะปะหะตะปะเหตุกะธัมมาภาวะนายาปะหะตะปะเหตุกะธัมมาเทวทัสสะเนนะนะภาวะนายาปะหะตะปะเหตุกะธัมมาจยกามิโนธัมมาปัจจยกามิโนธัมมาเทวจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธัมมาสิกขาธัมมาสิกขาธัมมาเนวสิกขานาสิกขาธัมมาปริตาธัมมามหักขะธัมมาปัมมังนาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหักขะรัมมนาธัมมาปัมมังนารัมมนาธัมมาหินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปานิตาธัมมาวิจัตตานิยตาธัมมาสัมมันตานิยตาธัมมานิยตาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคาเหตุกะธัมมามัคคาทิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาจัตตาธัมมาปะหิตาธัมมาจัตตาปะหิตาธัมมาจัตตารัมมนาธัมมาปะหิตารัมมนาธัมมาจัตตาปะหิตารัมมนาธัมมาสันนิตัสสะนะสัมปติกาธัมมานิตัสสะนะสัมปติกาธัมมานิตัสสะนะปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอันติปฏิปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันตระปัจจโยสหจัตตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสัยปัจจโยปนิสัยปัจจโยภูเรจัตตปัจจโยปัจจจัตตปัจจโยอาเสวันตปัจจโยกัมมปัจจโยวิปัสสปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมัคคะปัจจโยสัมปัญญุตปัจจโยวิปัญญุตปัจจโยนัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคัตตปัจจโยอวิคัตตปัจจโยกามะนิยมันตะกุสเลนะยังตังสันตังปะตังอภิสัมเมจัสสะโพโยจัสสุโหสุจัสสุวัจโยจัสสะโพโตอานัตติมานิสันโตสังโฆจัสสุภโรจาปฏิโยจัสสังฆาอุกาวุติสันติกามิโยจันติปะโกจาปัคคะโปโกเรสุอันนันโลกิโตนะจักขุทังสัมมาจังเรติงเจเยนะปิโยปะเรอุปวัตตโยสุขิโนวะเขมิโนตุสัพเพสัตตาภาวันตุสุขิตาตาเยเกจิปะนะตุตันติตัสสาวะภาวะลาวะอันนาวะเสสะติภาวะเยมะอันราวะมัชฌิมานัสสังกาอนุกะโตระพิภาวะเยจาทิกาเยจตุเรวะสันติอาวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวะสัพเพสัตตาภาวันตุสุขิตาตานัปะโรปังลังนิกุมเปทะนันติมันเยนะกัตตะกินังกินจิพยาโลสันนะปฏิฆาสัญญานัญญมัญญสัตตุกามิชัยมาตายะธานิยปุตตาอายุสาเอกปุตตะมัตุระเขวะปิสัพพะปุเตโสมานัสสัมปะวะเยกัปปะริมานังเมตตัญจาสัพพะโลกัสสะมิมานะสัม
ภาวะเยอปาริมาณังอุตตังโลจติริยัจจาสัมปะตังเวรังสัมปะตังตัญจลังนิสิโนวะสัญญโนวายาวัตรัสสามิกตามิโตเอตังสัตถิงาทิทายาพระมเมตังวิหารังเอกมาโหติติจานุปกรรมศีลวัตตัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะอิจตุกัปปะไสยังปุณณเวทิติการะนิยเมตังสุตตังสาธุสาธุสาธุปนานองน้ำเขาบอกมองเขาปล่อยเนื้อจะได้สุมาควตาเวตาหน่อยจะทาไว้เนื้อเงียบเนื้ออาหารวันตามิสัพพวันทุทานังสัพพะโตสังฆมัตเมพันเตสาธุโอกาจังคันเดสัพพยังเพื่อควรตามตำลานลาพร้อมทุกภาคนานาบัดนี้สมณะสัทธาตันพระโคพระโชติพัฒนาคุณมหาบัณฑิตปิญญาโนว่าที่ดอกเตอร์เจ้าคณะตำบลเชียงดาวเจ้าอารามาธิปฏิวัติแห่งอีกปากตั้งธรรมเชียงดาวเป็นเก้าอันเทวสิโยมเจ้าพระวิโหสามเณรจุดนจุองค์งแห่งงองภายนอกอันมีท่านในอำเภอเชียงดาวท่านสจ.ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกตลอดถึงอาจารย์วัดเกวัดเด็กวัดนามวัดวัดยาววัดเจ้ากรวัดเลสธาวัดแม่อีดปากตังธรรมเจียมดาวทุกหลังคาเรือนและพี่น้องไทยและลูกหลานของหลวงพ่อจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาก็ไรตกแต่งแผ่นรองน้อมนำมายังตุภาภูผาลาจาดวงดอกเขาดอกไม้แต่นำเทียนน้ำสุกันโดตกาอัมพิโดตกาเพื่อว่าจะมาขอสุมายังสัพพะวัตถุตามนาเจ้าทั้งหลายคือกายเป็นนาทีวิ่งปังโกอโหสิกรรมอย่างใดเป็นนิวัรณธรรมกรรมอันเก่งกล้าอันหามเต่าผลตามจากสู่สวรรค์จันฟ้าเล่นมหาเนรปานนั้นจุกจะมีการยะตอนเลวัจิตอนเลมโนตอนเลสันติจาอาสันติจาปมาตโตจังปัญญุปันนะโตจังสัพพังโตสังขมันโตโนทิละดานังอันว่าแก้วเจ้าดังสามพระการนินาเลยดียิ่งยอดนี้กว่าแก้วในโลกลานสักคนเต็มว่าแก้วแก้มฝนเจนหนามันก็บ่เดาแก้วเป็นก้าจามดวงสุรนันตุพลโตเทวาสังขโยไวยชาเทวดาเจ้าฮักชาวเมืองเชียงคำก็ดีเชียงรายก็ดีเมืองเชียงดาวฮักชาววัดแม่อีตตินีมาปัตตาอนุโมทนาสาธุการวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่8 เดือนมกราคม2569เดือนสีเนื้อแห่มาคำมาจุจอดรอเถิงแก่สมณะสัทธาและมูนัสสัทธาจับได้กระทำพิธีกรรมเลิกซาส
ทรงจากการทุลุงนนนันทชาโลผู้จันนี้อันเป็นพระลูกวัดไม่อีกตามกำลังศรัทธาอานิจจาวัฏสังขาราอันว่าสังขารธรรมนี่นานเลยสังมาป้องมันบ่เตรียมรู้ความไปมารู้ชราเท่าแก่บ่เว้นเว้แก่คนใดก็มาเล็งหันยังทุลงนอนนั้นท่าสาโลพระลูกวัดดังกล่าวประวัติความเป็นมาโดยย่อทุลุงเกิดเมื่อวันดี1 กุมภาพันธ์ 2487 ณ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพ่อคือนายผู้เช่ผัวแม่คือแม่จันณ ลำปางมีพี่น้องด้วยกัน4 คนนายทำรงพุทธนานุวัดถึงแก่กรรมแล้วนางประภาสีพุทธนานุวัดถึงแก่กรรมแล้วพระนนท์นันทสาโรนามเดิมว่านายทิมพุทธนานุวัดมรณภาพในช่วงนี้และนายบุญธรรมพุทธนานุวัดมีชีวิตอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายทุลุงจบยันปอนสี่ที่บ้านเกิดเมืองนอนต่อมาก็ได้สมรสแต่งงานกับนางอารีพุทธนานุวัดมีลูกได้กัน4 คนนายวิสุทธิ์เสียชีวิตแล้วนายกำมลอยู่กับภรรยาที่จังหวัดระนองนายอภิชัยทำงานไปรษณีย์อำเภอแม่ริมนายจักรพลอาศัยดูแลแม่ที่อำเภอเมืองเชียงรายต่อมาอายุตันเจ้าใด79 ปีก็อยากบรรพชาอุปสมบทโดยมีคุณนายออยและสัติญาของท่านผู้กำกับอยู่จังหวัดนครสวรรค์ก็มาติดต่อท่านพระครูประโชติพนานาคนขอบวชที่วัดแม่อีท่านเจ้าก็บวชวันที่20 พฤษภาคม 2567 โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์พัฒนาธรร้องเจ้าคณะอำเภอเชียงดาววัดเจริญวัฒนารามหัวต้งเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านพระครูประโชติพัฒนาคุณเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขต1 วัดแม่อีดเป็นพระอักขมวาจาจารย์ท่านอาจารย์พงษ์พัฒน์ประภัสโรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเชียงดาวเจ้าอาวาสวัดตกหลุมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้ฉายาว่านันทสาโรต่อมาหลวงพ่อก็ไปเยี่ยมเยียนและจำพรรษาอยู่วัดอำเภอเชียงคำก็คือวัดใหม่นาซาต่อมาท่านเจ้าปัสบายก็ได้ถึงแก่มรณภาพลงเมื่อวันที่29 เดือนธันวาคม 2568 รวมสิริอายุได้81 ปี 11 เดือน2 พรรษาท่านพระครูประโชติพัฒนาคนทราบข่าวก็ได้นำรถไปรับศพท่านเจ้ามาตั้งศพบำเพ็ญตั้งแต่วันที่5 6 7 8จะได้เลิกสร้างสงฆ์การบัดนี้ได้อาราธนาพระสังฆเจ้าประมาณ60 โลมาสวดพระพุทธมนต์และแสดงธรรมเพลงที่แล้วลอยก็ยังได้นกเวรเกตานเทิงแก่ปฏิทันไลรัตนผ่านแผ่วพระแก้วเจ้าดัง3 ประการ
มีธรรมะเมตตาอ่อยนาปฏิฆาหะเราเอายังวัตถุตัญญาการจังคดานจะรู้ปัจจัยตัญญาการบุญกิจบุญการไปรอดไปเถิงเติงตรันแก่จิตวิญญาณของหลวงพ่อทุลุงนนท์นันทสาโรดังกล่าวบุญกิจบุญทานพิกมาอภิบาลปกโหมรักษาท่านพระครูประโชติพัฒนาคุณดังกล่าวในศรัทธาลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกันอยู่ภูอยู่คนนั้นจุกจะมีนิจจังวัฏนิพพานังสุขังวัฏนิพพานังสารังวัฏนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจังเข้าประเคนเนอะถวายกันพระพุทธท่านสจ.วิพัฒน์พงษ์หรือสจ.แดงการเทศและการใจกาเรียนท่านอิตบลรัชดาเมธานนท์ท่านแนมเภอเชียงดาวประเคนหลวงพ่อใหญ่วัดอินทารามนะครับกาเรียนครับสถานลูกเนื้อที่เป็นเจ้าภาพทุลปันนะลูกเขาเกณฑ์เนอะคุณสายน้ำเบิ้งแปลงสีคุณสีสุดาพุทธิชัยตัวแทนวัดธรรมวิเชียรพ่อครูทวินแม่ครูพิมพ์สวัยก้อนคำคุณพิมพ์สิพิมลอินทราชัยท่านสทนัทพรแก้ววิจิตรคุณสุรวงศ์คุณโรมานิกนารินกรีกวีสรศักดิ์แม่จิรพรเอื้อไพบูลย์พ่อหลวงคันชิตสมดีผู้ใหญ่บ้านสากรดอยนางท่านผอ.พิชัยแม่ครูลำจวนทิพรสตัวแทนท่านพระครูโอภาสมงคลกิจคุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีแม่ครูวันธนีจิตฐานแม่ครูสุภาวรรณฐายพิงพ่อบุญทองพุทธพันธ์แม่เลี้ยงทองใบหันตะโกนห้างทองเกียรติเยาวราชพระอาจารย์คงประสันจิตโตสำนักสงฆ์สวนสุขจังหวัดแพร่คุณอภิชาติเจียงคณานนท์คุณอภิชาติเจียงคณานนท์คุณบรพลคุณจันทนาตั้งงามจิตคุณสุภาพรศรีประสิทธิ์พันตำรวจโทบุญส่งการมั่นแล้วก็ตัวแทนลงศพคุณเกษมเจ้าน้อยเทียนใหม่แม่อมรการจนาคุณวิชิตคุณมายุรีหวนชมคุณพงษ์พัฒน์เจ้าเจ้าคุณกมลพุทธนานุวัฒน์คุณสิริพรรุ่งวานิชกุลคุณนันทพันธ์พุทธนานุวัฒน์คุณอภิชัยพุทธนานุวัฒน์คุณเกศแก้วพัฒนานุวัฒน์คุณพานุพัฒนานุวัฒน์พันตำรวจเอกเสกสรรขันคำนันทะภาคไกรศรีกตะพีโปแม่อุ้ยมอนน้อยปาใจประเสริฐคุณจินดาคุณคำปันธรรมชัยพันตำรวจตรีพิรุณคุณวาสนาสมพงษ์คุณอุดมเจียวิทยาพันธ์คุณจักรพลพัฒนานุวัฒน์ลุงใจคำอ่องปนังกี่จงโมคุณนรงค์คุณวันดีชัยสุรินทร์ตัวแทนโรงเรียนบ้านเชียงดาวพระธนบูรณ์ธรรมธโรวัดดอยเชียงดาวคุณมานิตขันปกคุณมุกดาเกศสุวรรณนางสาวกมลที่เกศสุวรรณพ่อหลวงสมบูรณ์ศรีชัย
แม่นางลูบุญเรืองแม่ถนอมทรัพย์กันทวีเรียนเชิญนะครับ ขอลูกหลานของหลวงพ่อโนนท์ได้ประเคนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดที่องค์เทศรอบหนึ่งลูกหลานมาเลยแน่ลูกทั้งสามมามอบประมาณประเคนที่หลวงพ่อเข้าประเคนเรียบร้อยนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็รุณาบอกด้วยลูกหลานหลวงพ่อทั้งเชียงรายเชียงคำช่วยกันเกณฑ์บอกทีมควรตาเรียบร้อยบอกครับบันทึกครับเรียบร้อยสดาบนมมือเกี่ยวน้ำยาประเด็นพ่อคุณหลวงพ่อใหญ่จะได้ขึ้นยะถาณวันนี้ปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเตตังนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปายันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาวิวันจันโทสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุตตะปัจจายิโนจัตตารโอธรรมังวันทันติอายุวันโนสุขังปะลังอัฏฐาสิเมอาการสิเมยาติเมตาสัพพะจะเมเปตังตังอัคคิลังกัจจาภูเปกัตตัมมโนสรังนะหิโรนังวาโสโกวันยาวันยาปริเทวันนานาตังเปกัมมันทายะเอวังเอตังติยาตโยอายัญจะโพธังทินาทินาสังฆังวิสุปฏิทิตาทิกรันตังหิทายะสถานะโสอุปกังปฏิโสยาติธัมโมจะอัญญังวิกัสสิโตเปตานาภูจาจะจัตตาภุราลาภลังจะภิกขุนะมโนปฏินันตุเทหิปุญญังปสุตังอนัปปทานิโกวันโตสัมปมังคลังนากันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสทาโสติภวันตุเตยานิตัมพุตานิสัมมาสัตตานิภูมานิวานิวานันตานิเกตตาคะเตวะมโนสัพพุจิตังพุทธังนัมมัสสะมัสสุวัตติโหตุยานิตัมพุตานิสัมมาสัตตานิภูมานิวานิวานันตานิเกตตาคะเตวะมโนสัพพุจิตังธัมมังนัมมัสสะมัสสุวัตติโหตุยานิตัมพุ
พุทธานิสัมมาจารานิปุมมานิวายานิวาอัตตานิเกตังอาคตังเทวามานุสัพพุจิตังสังฆังรัตถัสสะปัญโสวัตติโหตุเมตัญจันสัมปันโนปัสสามิมานะสัมภาวะเออะปะริมาณังพุทธังอะโนจะปิวิกัญญาสัมปะทังอเวรังสัมปะตังติตัญจารังนิสิโนวาสัญญโนวายาวัตัสสวิกัตตังนิโตเอตังสันติญาณิตัญญาพระมังเมตังวิหารังกิทมาโหติปิญญานุปะคัมมะสีลวัตตังสัมเรนะสัมปันโนกัมเมโสวินัยยะเจตังนายิจานุกัปปะสัญญังปุณณะเดติปิกะระติยังเมตังสุตัง สาธุสาธุสาธุแผ่เมตตาอย่างบ้านเฮาเมืองเฮาว่าด้วยกันเนอะอิทัมตานังกัมมังเนปานาปัสโยโหนทุโนนิจังอิตังศีลกัมมังเนนาปัจจโยโหนทุโนนิจังอิตัมภาวนากัมมังเนปานาปัจจโยโหนทุโนจังยังกิมเยโกสรังกัตตปังกัมสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอันโมตันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอัสสมิงนิอัตติกาตาติกาโยกาสัทธาวันตุสัพพะตานังจุกิอัตตานังปัสหะรันโตมันตาปิตาโจกิตาวันโตตุขับมนจันตุสัพเพญาติกาโจกิตาวันโตตุขับมนจันตุสัพเพอัญญาติกาโจกิอนโตตุขับปามนจันตุสัพเพปิจาสัพเพยักขาสัพเพทาโจกิตาอนโตตุขับปามนตุสัพเพนักขตาโจกิอนโตตุขับปามนจันตุสัพเพเทวาโจกิอนโตตุขับปามนจันตุสัพเพอาจาลิโยปัจจัญญาอนโตตุขับปามนจันตุสัพพะสัมปัสนังสามิกันตุโววันตาหลวงพระบนพระบาทพระท่านเจ้าเจดีย์เนอวันตาเมปุถังสัพพะเมโทสังมัทธเมพันเตวันตาเมธัมมังสัพพะโตสังฆามัทธเมพันเตวันตาเมคาโรปัจจาจานิเยสัพพะเมโตสังฆามทัมเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพเมโตสังฆามัทธเมพันเตวันตามิอันเมพัทธชิมายังสัพพะเมโตสังฆามทัมเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพทาเนจุปฏิทิตาชนิละธาตุมาโพธิงพุทธารูปังสักการังสัทธานกะโลกิเทวะโลกิพรหมโลกจัมปูติเปลังกาติเปสันลีลันทุโยเกสาธาทุโยอันรังหันตาธาทุโยทิยังขันธโกติจตุราชิติสาธรรมขันเทสัพเพสัมปัตตะเจยังอังหังวันตามิสัพปัจโจอังหังวันตามิธาตุโยอังหังวันตามิสิลสานะมามิวันตาน้อยพระมหาเถระมัชฌิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้าน
อันมีพระเดชหลวงคุณหลวงพ่อใหญ่เป็นประธานนะครับวันตามีพันเถสัมปังอาปาทังคามาทักเมพันเถมัญญังตังปุญญังชามินาอนุโมทะปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิ ธรรมังรักษาสังฆังรักษาอายุวันโนสุขังพลา สาธุสาธุสาธุกันโยมวัดต่างๆขึ้นมาเอาขวดน้ำน้องปาดของวงนี้ครับให้เลยใส่เลยบ่อยๆทำเวลาให้เลยดีหน่อยแต่เพิ่งจะเริ่มต้นพาละไงเตรียมตัวโน้โควัดต่างๆขึ้นเป็นรักยาดาสังเกต ขยมขึ้นไปเลย หนาวตลอดการน้ำร้อนอย่างดีไม่ต้องไปเสี่ยงไปตั้งตรงนั้นมันก็ร้อนเดือดน้ำอุ่นกว่าอันนี้ลุงชาญตำรวจบอกเนอะลุงชาญสนเก่าเรื่องบอกเนอะ และท่านเป็นกำนันตำบลเชียงดาววันนี้ จัดเตรียมมาเรียบร้อยของลงเลยโยนมุลักเราจะประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสกุลไตรที่หนึ่งเพราะหลวงพ่ออำเภอบนมีงานประชุมที่วัดหลวงพ่อรองหัวโต้งพิษหลวงพ่อใหญ่เป็นมหาบังสกุลไปปูนั่งเนี่ยเป็นยังที่มาเจริญบนไปบนนั่งนิชดีระเด่นเป็นสุน
เอาเมาเบาเบาเอาสักอย่างฮะปะต้องเราไม่ชอบเลขาศรัทธาอยู่กับที่ห้ามเดียวไปเดียวมาเดียวไปเดียวมามีสองอย่างนะหนึ่งคนถ่ายหูสองหมาถ้าผ่านแค่เปลี่ยนหมาก็เดียวไปเดียวมานู่นคนถ่ายหูยังน้อยเป็นคนถ้าหมานี่มันนับญาติมันถ้าเดียวไปเดียวมาเนี่ยก็คืออย่างว่านะนู่นปีนี้มันเป็นปีม้าพร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านสจ.พิพัฒน์พงษ์เดชาท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านสจ.เขต2อำเภอเชียงดาวได้ให้เกียรติขึ้นทอดไตรบังสกุลได้เปิดขอเรียนเชิญท่านสจ.แดงครับผมท่านตรงไปตามที่บนลาดแสลมเขียวโดยปฏิทินไวสาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสศิลวิบูลย์เจ้าคณะอำเภอเชียงดาวรูปที่7เจ้าวาดวัดห้วยไส้ตำบลต้งขปวงรองประธานสงฆ์ได้เมตตาพิจารณาในหลวงพ่อจะกลับก่อนจะไปประชุมศรัทธาที่วัดนะครับหลวงพ่อจะเมตตาเจ้าหน้าที่นั่นเองได้ถวายตรบัตรพัดรองท่านสจ.อยู่ตรงนั้นก่อนนะครับศรัทธาพอเบิ้ลตาสองตาหูพอเบิ้ลหูสองหูฟังบกปากหนึ่งปากลำงับหับไว้ไปเดือนไปวูหลวงพ่อท่านเดินไปสงบเรียบร้อยสมกับเป็นสมณะสารูปสมณะนันจะทัศนังเอตมังคารมุตตมังการได้เห็นหน้าพระหน้าเนรเป็นอุดมมงคลนะครับพวกเราประนมมือเคารพต่อพระการสวพัฒน์พระจังการณบัดนี้เจ้าไหว้สาขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูโอภาสศิลวิบูลย์เจ้าคณะอำเภอเชียงดาวรูปที่ติดวันหัวใจหลวงพ่อจะกลับไปประชุมที่วัดนะครับมันรับพระไตรด้วยต่อไปจะเข้ากับ10เนอะเข้ากับ10เจ้าหน้าที่ชลบพปรอสทลสละเด่นในเกี่ยวนะท่านสจ.ขึ้นไปนั่งเป็นคู่ท่านแนมเภอด้วยนะครับเนอะลงไปทับผ้าที่เด็กเลยท่านรองพงศ์มินเท้าแสงท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงดาวลูกนะครับท่านรองจรัสสุตตาท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลเชียงดาวท่านปลัดสุวิทย์ผัดแก้วท่านปลัดเทศบาลตำบลเชียงดาวท่านรองกิษดาพรบัวคำไหลท่านรองปลัดเทศบาลตำบลเชียงดาวนางสาวสุทธิดาชัยสาววงศ์ท่านผู้ในวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลเชียงดาวผมจะค่อยๆอ่านเนอะเพราะคนเขียนนี่คนเขียนนิ้วตาพวกอ้วน75ก็หันอยู่ค่อยๆอ่านไปคุณศักดิ์นนท์ขัดเชียงแสนหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล
7 นางสาวภวรรณพัฒน์อุ่นเมืองทองหัวหน้าฝ่ายปกครอง 8 ร้อยตำรวจเอกปรีชาสิงห์คำประธานเทศบาลตำบลเชียงดาว 9 ท่านสทนิมิตรโพธิสันต์ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงดาว อาจารย์เฉวงเบี้ยอย่างเบี้ยปึ้งเนาะท่านสทเตือนนะครับไปเข้าแถวไว้ก่อนแล้วก็ไว้เอาผ้ากาสาวพัดหรือผ้าพี่น้องได้ว่าผ้าสั่งการค่ะขาดใครเตือนนะครับสทนี่จะหนาวนะเตียวผมออกมาอุ้ยขาดทั้งสองกันมาอยู่แล้ว ขาดกันทั้งหมดสองลูกชายตำรวจ ต้องเตรียมคน สองคนครับลูกเลยมันต้องผ่านหัวเนี่ยถ้าจ้าบุญเชียงคำกับจะจมบุญเชียงดาวเนี่ยอย่างจ้าบุญจะเบียวบ้านเบียวเลือดเนี่ยใจบุญเชียงคำจะจมลุงชาญข้าราชการบำนาญตำรวจผลไปรับเลยสาธุมอบเลยโดยคนที่หนึ่งพูดไปคนที่หนึ่งขวาหันโดยกันไปนั่นผู้กำกับพอโดยงามกว่าบ้านเอาลุกกว่าบ้านเอาไอ้เนี่ยดีพี่น้องเชียงรายพะเยายังคำอย่าไปอวดเด้อไอ้เนี่ยรู้ก็เสียชื่อบ้านเอาหน้าด่าทุกที่หนึ่งเด้อทอดผ้าเราไปยืนเอาวันโทบุญไหวสาพระคุณเจ้าชุดที่10 รูปมีพระมานพสุภกิจโยอาจารย์ปริวาสพระสมศักดิ์กิตตพโรพระอาจารย์ปริวาสพระสมบัติปริสุทโธพระอาจารย์ปริวาสพระปัญญาจิตโตเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเชียงดาววัดแม่อีคุณจ้างติวิกันดักจิโลวัดแม่อีคุณจ้างเตือนหน้าวัดแม่อีเจ้าวาดวัดตงลุกวัดบันดอนวัดม่วงกองเรียกวัดบันธรรมเอาจัดเข้าไปเถอะเราก่อนดูพี่ดูมือพี่บอกพวกเราก่อนเจ้าถอดรองเท้าของพี่ดูลงฟังเด้อฟังเด้อไปฟ้าคนไทยว่าอย่ารีบคนเมืองเขาไปฟังหมู่ลื้อหมู่ยองหมู่เขินไปฟ้าสังดำเลยหมู่จะคำนี่มันเป็นฟ้าสังดำเลยครบนิมนต์10 รูปทุลงนำหน้าก็ก้อยไปไหวสาถอยกันไปเป็นตุเจ้าก็ก้อยเดียวสำรวมอินทรีย์อายตนะภายในและภายนอกก็ก้อยไปตถาจะได้ฮักตุลุงวันเอาคนสำรวมกูตานมึงนี่ตัวแก้วกินเหล้ากูหอมสบากเนี่ยมันเสียชื่อหรอกจุดเจ้าตรงไปเลยหรือว่าตรงไปทางวันโตก่อนทางวันโตก่อนนั่งก็เละมาพอดีเนี่ยชุดหนึ่งงามชุดที่สองก็งามทุกท่านประนมมือเคารพต่อผ้ากาสาวพัดณบัดนี้เงียบนะครับ ไหว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าชุดที่10 รูปได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยมอบเพื่อเจ้าหน้าที่จะหอบเตอโกนมาคือพอคุณเจ้ามาก่อนไปอวดมาก่อนทุกเจ้าเนอะโดยทุกเจ้ามาไปเย็นในวัดในทุกเจ้าใหญ่หรือบนนะผู้แกวัดอาจารย์มาไว้ทั้งหมดเป็นแกวัดนี่ดาบปุ๊บอุบาสวกเราก่อนนะเป็นตุ๊ด
จ้าบุกิมักเถียงนะตุลุงเอาไปหน้าหัวปุ๊บเลยว่าแกวัดพุทธาเดี๋ยวใหญ่หลวงป้าไปไหนแล้วขอบคุณท่านผู้มีเกียรติคุณลุงชาญตำรวจมานั่งที่เดิมนะครับ10 ท่าน 2เกี่ยวตัวไปเนอะลูกหลานเกียงไฮพะเยาเกี่ยวตัวไปมันจะมีไงเนี่ยเย็นๆชุดที่ 2ท่านสท.ณัฐพรแก้วพิจิตร 1พ่อหลวงสมบูรณ์ศรีชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6คุณครูพิมพ์สวัยก้อนคำคุณครูวันธนีจิตฐานคุณครูจิตลำจวนทิพย์พรสคุณสุรวงศ์กวีสรศักดิ์คุณครูผ่องพันธ์สวัสดีรักคุณลุงนรินทร์กวีสรศักดิ์แม่อุ้ยมอนน้อยพาใจประเสริฐท่านพันตำรวจโทพิรุณสมพงษ์เรียนเชิญนะครับเอาวิมอนน้อยมาพี่คนละพี่ไปโชว์กันหน่อยนะ10 ปีนะมาเดียวกันนะเราพาลงมือไหว้พระกาสาวพัสอันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้กุลบุตรได้ครองได้บวชไหว้สาพระคุณเจ้าชุดที่ 2 10 รูปดังนี้พระไกรศรีกัตตทีโปรักษาการเจ้าวาดวัดศรีไสบูรณ์แม่กะพระนนทวัฒน์อนิยวังโสรักษาการเจ้าวาดวัดอัมพราม่วงงงเมืองนายพระสุภวิทย์ศิริวัฒโนปปรริญญานะครับเนิ่งธรรมหารักษาการเจ้าวาดวัดกลางโต้งเมืองนายพระนิวัฒน์สุภัทโทเลขานุการเจ้าคณะตำบลแม่น้ำเขต 1ท่านพระครูสุวัฒน์ประภากรเจ้าคณะตำบลฝ่ายความเขต 2วัดแวนโค้งเก่าอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาพระอาจารย์อุดมศักดิ์กันดปุญโยวัดแดนเมืองวัดใหม่นาสาอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาพระอาจารย์พันแสนอัคคธรรมโมรักษาการเจ้าคณะตำบลปีโกเขต 2วัดศิลาวาสปางโมงอำเภอเชียงดาวพระอนันต์ศิรินทโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีดอนใจแม่นาคบลุ่มพระพุทธรัตน์ยติโกพระอาจารย์ปริวาสพระศิวานนท์พุทธศิโลพระอาจารย์ปริวาสนิมนต์นะครับนิมนต์พระคุณเจ้าลงมานะครับ10 รูปพ่อแม่ศรัทธาเขาเนี่ยเมื่อคืนนี้เป็นบุญและอากาศเย็นดีเมื่อวานมันร้อนวัดเอาเคยเผาดูเจ้าดู2 รูปแล้วพระอาจารย์สาก็ตรงนี้เองและวันนี้ตุลุงนนท์นะครับว่าสมัยตุลุงล่าเนาล่าปฏิปัติของปัญญาบุญนะครับนิมนต์เดินนั่นนะครับถ้าตุลุงเป็นสิงไปอยู่บ้านก็ได้เผาธรรมดาเนี่ยตั้งเกียงไฮบนมีประสาทก็ใส่เมน
พิตุลูคนมีบุญสิ่ง227พระอาจารย์หนึ่งในคือสลาเด่นจำลองอย่างสวยสดงดงามพอตุลูมีบุญขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือเคารพนอบนบต่อภาคการสวพัฒน์พระสังการณวันนี้เจ้าไหว้สาพระคุณเจ้าชุดที่10 รูปได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่รับภาคการสวพัฒน์และก็พระคุณเจ้าจะได้ขึ้นไปบุญมอบตลอดไปหรือแก่นานๆต่อไปชุดที่3รายนามผู้ทอดผ้าไตรศรัทธาวัดใหม่นาสาวัดแดนเมืองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา10 ท่านเนอะเตรียมตัวเนอะพี่น้องเชียงคำวันหน้าจะไปแอววัดแวนใหม่แวนเก่าดันแวนโค้งไปอู่ลาวบอกอู่ลือบอกอู่เมืองบอกพออู่จะไปทางอุ่นน้องเก่าไปทางหนองร่มเย็นบันยวนบันแมงบันสะปักบันสะปักพี่น้องยังคำเกี่ยมโตเนอพ่อหลวงสมศักดิ์ลือชาผู้ใหญ่บ้านใหม่นาสาพ่อนานวิจิตรลือชาผู้จารวัดแดนเมืองพ่อนานละมัดชาญวิชัยชายวิชัยผู้จารวัดแดนเมืองบ้านบุญมีอาจารย์วัดแก่วัด10,000 วัดนะทางพะเยาหนังนี่10,000 วัดเลยจะไม่มีร่างวัดเล็กวัดอยู่เจอเนอะปอกำจัดแสงดานุชประธานผู้สูงอายุป้อนสีนวลปัญโยสุขพ่ออัมพรใจปา7 ป้อนสอนกาวิรสผู้ทรงคุณวุฒิ8 ป้อนสุขเททวังวัยยาวัจกรวัดแดนเมืองวัดหนองว่าแก่วัดผู้ช่วยกิติพัฒน์คำแสนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวัดใหม่นาสาและบอลเลิศอุทธังไขสีพลลูกเนื้อพ่อหลวงลูกรอไปก่อนนะพ่อหลวงสมศักดิ์ลือชาที่น้ำสกุลปที่วังแดงมันบอกไม่ใช่ลือชาอีกพี่น้องอำเภอเชียงคำเนี่ยที่สอบถามประวัติเนี่ยเขาจะเอาไปรื้อถนนเนี่ยกลัวเพราะกลัวใช่ไหมกลัวไม่สัมภาษณ์มาได้เพื่อจะได้หัวไปเป็นไปอีกเนาะนั่นก็เข้าปิดคนเราเชียงคำกลัวอันนี้บอกกลัวแล้วบอกกลัวครูนะถ้าลุงชาญอู้เนี่ยลุงชาญมีตำรวจนะครูนี่ก็ยับเลยไหวเอาผ้าเลิงเห็นเนอะพี่น้องปันเตียงคำสาธุโดยพ่อหลวงสมศักดิ์ลือชาโดยกันไปเจ้าหน้าที่จะบอกไหว้สาพระคุณเจ้าชุดที่10 รูปดังนี้พระณัฐพงศ์สุรปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขต2วัดอินทารามพระมหาชนการชยวังโสเจ้าวาดวัดเจริญราชแม่ท้อเชียงดาวพระครูสุวรรณสิทธิโชติเจ้าวาดวัดกู่ค
อำเภอสันปะตอง เจ้าอธิการจิรพงษ์ชยมังคโร เจ้าคณะตำบลแม่นาเขตหนึ่งวัดจอมคีรีแม่นาบน พระภูริวัฒโน เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเชียงดาว วัดดับไผ่พระอธิการรณชัยธนัญชโยเจ้าวาดวัดธรรมวิเชียรพระมหาสมทวินปะพัสรจิตโต เจ้าวาดวัดป่าแดง พระอธิการพงพันธ์พัสรจิตโตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเชียงดาววัดตงลุกพระอธิการกรกฎกิติปัญโยเลขานุการเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขตหนึ่งวัดดอนศรีสะอาดและ10พระสุกฤตปริชาโนเจ้าวาดวัดหัวหน้าอำเภอเชียงดาว10รูปกราบอาราธนานิมนต์ครับพเอาครูบาแป้งนำก่อนลูกพี่เอาครูบานำเป็นอย่างก็แป้งมาตัวอ้นบนเอาวัดเอาแซมเนี่ยพระสาพระคุณเจ้าวัดไม่อีกถึงวันนี้ทุกเจ้ามี10 เนตรมี50 ปลายกันเนาะอันนั้นพระครูหนึ่งประจำเลี้ยงก็ถึงตายหมดเพิ่นเลี้ยงโดยทำวัดสวดมนต์ช่วยนั่นช่วยนี้เลี้ยงช่างไฟช่างก่อสร้างได้หมดพระคุณเจ้าชุดที่3ดูแลงดงามยิ่งกราบเรียนทุกท่านในประนมมือเคารพต่อพระกาสาวพัสนะครับไหว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าชุดที่3ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพระเมสดาวัดแดนเมืองอำเภอเชียงคำทั้งพ่อหลวงพ่ออาจารย์วัดแก่วัดเล็กวัดลาบวัดมือวัดได้สดาโน่นดอกมูที่ไปพระค่อยมันจังหมดนะมันมีเป็น10,000 วัดหมดเมืองน่าน100,000 วัดก็มีวัด100,000 วัดมันนี่ชุดที่4เป็นวงสาคณาญาติตุลุงเนอเกี่ยมตัวมีลูกหลานจากอำเภอเมืองเชียงราย5 แยกปองหุ่นเมงลายนะครับ10 คนคุณบุญธรรมพุทธนานุวัฒน์คุณพัชรีพัฒนานุวัฒน์คุณกมลพัฒนานุวัฒน์คุณนนทพัฒน์พัฒนานุวัฒน์คุณอภิชัยพัฒนานุวัฒน์คุณจักรพงศ์คุณจักรพลพัฒนานุวัฒน์คุณอัฐพลพัฒนานุวัฒน์คุณพานุพัฒนานุวัฒน์คุณสมชายสิริกุลและคุณสิริพรรุ่งวานิชกุล10 คนนะครับลูกหลานตุลุงไปเลยครับไปเข้าแถวคนมดลูกหลานตุลุงนี่เป็นงามเว้ยปัจจัยคนรอมันยิงกองงามก็ไปพี่น้องบนเอาแม่น้องลูกพี่น้องกันมันครบ10 ก่อน
พอดีๆขาดไผ่น้องคนเข้าไปลูกนะครบ10ยกมือไหว้ภาคการสัพพะชาทูตัวกันมือดอกพุทธนานุวัตแม่นทางตุลุงมดจันดีแช่บูถึงคนจีนคนเมืองอยู่ด้วยกันได้ไหว้ชาพระคุณเจ้าชุดสุดท้าย10 รูปท่านพระครูเกษมจริยานุกูลเจ้าคณะตำบลปีโก้เขต1วัดบางมะกงท่านพระครูโกศลสังฆพิทักษ์รองเจ้าคณะอำเภอเชียงดาววัดพระนอนสมภาพท่านพระครูโอภาสมงคลกิจเจ้าคณะตำบลรุ่งขบวงเขต2วัดสว่างมงคลท่านพระครูประภัสสังฆกิจเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขต2วัดอุตรามวังจอมพระอธิการราชสิริวังโสเจ้าวาดวัดป่าบุญนาคพระครูบริสุทธิ์ศีลานุยศเจ้าคณะตำบลเมืองคองวัดม่วงคำพระวิรัตจันทสโลวัดอัมพวันม่วงกองท่านพระครูกัญญานักกิจานันท์เจ้าคณะตำบลปงตำวัดทาน้ำงามอำเภอชัยปราการเมืองฝางพระมหาแสงใจปริชาโนเจ้าวาดวัดดอยนักเรศอำเภอเชียงดาวและ10พระภัยพระธนบูรณ์ธรรมทโรเจ้าวาดวัดดอยเชียงดาว10 รูปกราบอาราธนานิมนต์ครับผมเด็กๆเอาใส่เสียบไว้ตรงนั้นทำงานในเพศบุตรมีแต่เป็นภาพที่งดงามในสายตาของพุทธศาสนิกชนพระเจ้าประสงค์เป็นเนื้อนาบุญอย่างท่านพระครูหนึ่งเนี่ยประโชดโชดช่วงชัชวาลพัฒนาบุญพัฒนาให้เกิดคุณเป็นคุณแก่ประเทศชาติบ้านเมืองพวกเราประนมมือเงียบนะครับไหว้สาขอบคุณพระคุณเจ้าชุดที่4ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณลูกหลานของตุลุงนนท์จากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายในตระกูลแท่บัวณลำปางผู้จันดีและพุทธนานุวัตนะครับมานั่งที่เดิมนะครับต่อไปเขาจะเป็นไตรปิฎกและไก่มหาบังสุกูลนั้นเตรียมสัพพทนจ้องหลวงไว้เนอลูกหลานใส่รองเท้าคือมานั่งเป็นนี่ลูกหรือว่าจะนั่งเก้าอี้ลูกมันก็ได้เก้าอี้แดงก็ได้นั่งนั้นก่อนลุกนั่งนั้นเรียบร้อยห้ามเตียวไปเตียวมาต่อไปจะเป็นไตรปิฎกกระผมขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทสุวิทย์วันทิศผู้แทนผู้กำกับการ5กองบังคับการพิเศษ
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนขอเรียนเชิญท่านครับผมเป็นยศตำรวจทหารที่อ่านชัดๆแล้วคนเขียนก็คนเขียนคือเก่งๆหน่อยคนมาเก่งช่วยเขียนเนอะเป็นอยู่ค่ายในค่ายนเรศวรกาค่ายดารารัศมีกาต้องจดชื่อค่ายเต็มๆขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์พัฒนาธรรองเจ้าคณะอำเภอเชียงดาวเจ้าอาวาสวัดอัมพวันม่วงของรักษาการเจ้าวาดวัดจรูนวัฒนารามหัวต้งบ้านต้งละกรรองประธานสงฆ์ขึ้นพิจารณาณบัดนี้เจ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นภาพที่สง่างามในพระธรรมวินัยอดกั้นอดทนประคับประคองจากขบวนทนเมืองเชียงดาวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่มาอย่างสวยสดงดงามเป็นเนื้อนาบุญของพวกเราชาวเชียงดาวด้วยปนมมือเงียบนะครับวาหิสาขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้อนุเคราะห์สงเคราะห์พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณท่านพันด้วยนะครับเรียนเชิญที่เดิมลำดับต่อไปจะเป็นการทอดมหาบังสกุลเจ้าหน้าที่อัญเชิญไปให้เรียบร้อยสัปโทนมาลงเพชรมาดังหน้าที่หลวงพ่อเพิ่งย้ายสัปโทนมาคนถือสัปโทนโดยสง่างามสูงชะลูดคนถือสัปโทนป๊อกเนี่ยบางงามเรื่องนี้คนคัดกว่าคนสูงเปียงดาวคนว่ากับผมขอกราบเรียนท่านกิตพลรัชดาเมธานนท์ท่านในอำเภอเชียงดาวประธานในพิธีฝ่ายคารวะได้ขึ้นทอดมหาบังสุกุลชุดนี้กราบเรียนท่านครับผมหลังจากท่านย้ายจากเชียงดาวไปก็คือไปเป็นปลัดจังหวัดอยู่เชียงรายไปเป็นรองผู้ว่าอยู่ลำปางแล้วขึ้นมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่จะได้มาพัฒนาเมืองเชียงดาวให้เจริญรุ่งเรืองก็ขอให้บุญหนุนท่านนะครับไว้สาในบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูบุรีธารการนุรักษ์ครูบาเจ้าบุญธาวชิรปาโรอายุ85 พรรษา65สูงสุดในสังฆมณฑลเมืองเชียงดาวอดีตเจ้าคณะอำเภอเชียงดาวรูปที่6ปัจจุบันพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับครับเดี๋ยวหลวงพ่อพิจารณาหลวงพ่อเจ้าวานหลวงพ่อจันทร์นครนิมนต์ทุกเจ้าเลยนะครับเลิกทำเวลานั้นสัพพทนส่งหลวงพ่อครับรถทับส่งหลวงพ่อเตรียมเนิ่ศรัทธาไว้หลวงพ่อเป็นพระมหาเถระที่ไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลเลยไม่ติดเตียงไม่เมื่อยไม่ไข้ไม่เป็นโควิดหลวงพ่อมาอยู่บ้านเฮา
เกือบ30 ปีเป็นเจ้าคณะอำเภออดงามในพระธรรมวินัยพวกเราพนมมือแต่หลวงพ่อจะได้วางดอกไม้จันทร์พระเจ้าประสงค์เคียมนะครับแต่หลวงพ่อจะเดินกลับก่อนเวลาเผาจะให้หลวงพ่อรองวัดหัวต้งเป็นผู้ประชุมเพลิงอันนั้นเจ้าหน้าที่หลายเขาบอกเหมือนมุ่นง่ามหามอันที่เดือนเนี่ยลงเลยคืนนั้นพนมมือเงียบมาพ่อฟังเลยคณะสงฆ์ไหว้สาในบารมีธรรมหลวงพ่อที่เมตตามาเป็นประธานสงฆ์และหลวงพ่อวางลงไปถึงพิธีเรียบร้อยพ่อจะกลับก่อนไหว้หลวงพ่อเนอะสาธุสาธุสาธุนิมนต์พระเจ้าประสงค์ลงมาวางดอกไม้จันทร์เลยนะครับบาดกองกองวงแห่เนอรับไปหมดแล้วก็เขาหมู่เจียงคำมันได้เรื่องหมู่เจียงใหม่กูเจอแน่รับหมดได้ก็แล้วที่ทำกันเองประมาณนี้เนาะนี่มันรับก่อนนะวันนี้วันสาพระพุทธเจ้าขึ้นเรียบร้อยในสถานตัวทุกเจ้านะไปวัดคือคนเท่าคนใจใส่ขันแก้วต่างๆไปกินข้าวโรงแรมให้คุณแม่กินก่อนไปปะหิ้วทุกเจ้านำก่อนทุกอย่างเนอะทำไมขอบคุณนะมากันเนอะขอบคุณครับไหว้สาพระจังข้าเจ้าหยิบดอกไม้จันทร์ได้นะครับแล้วก็เดินทางกลับได้นะครับไหว้สายุ่งโดนยุ่งละองค์เนอะดูเจ้าดำฝ่ายใต้เขาก็ไหว้สาเจ้าฉ่างหลงเจ้าฉลาดหลงเจ้าฉ่างหลงบุญเจ้าบุญย่างกับเจ้าฉ่างคาที่ดอกไทยเขาได้เอาดอกไม้จันทร์ที่ตำบลไทยว่าดอกไม้จันทร์คนเมืองเขาว่าดอกไม้จันทร์พี่น้องยองพี่น้องลือว่าดอกไม้แก่นนี่เนาะพี่น้องใดๆว่าดอกไม้เมืองผีบางงานสะบนักกิจาสั่งโยกเจอนั้นสัญญาเองไปเลยไว้สาเจ้าฉ่ำกูกอกูตูเลิกกูป้าคานิมนต์เจ้าบุญจังบุญจ้างบุญหลวงเจ้าขุนเจ้านางเจ้าฉ่ำฉ่ำมันนินกูป้าค่ะบุญเจ้าบุญจังเจ้าฉลาเจ้าฉ่ำกูป้าเนอเดินเชิญดูชานโดยเดินครับพระเจ้าประสงค์วางแล้วก็คนใหญ่ของนึกก็กำนันแก่บ้านอาจารย์พี่น้องยังคำอยู่โดนอยู่องค์เนอพระเจ้าประสงค์เสร็จแล้วสดาของลูกแรกเราไม่จัดไม่เป็นปันดอกคนลูกหลานลูกนึกลูกหลานลูกเด็กยังคำอยู่ในเมืองบ้านหมดแล้วเขาเจอเผาก่อนฟังไปนึกบอกกูจะเก่าคำสุมาก่อนวันอาจารย์ว่าเอาเกียมขัดดอกขัดสุมานู่นในกล่าวกองสุมากันเราว่าเดี๋ยวประเด็นพระคุณหลวงพ่อรองวัดจรูญวัฒนารามจะเป็นผู้ประชุมเพลิงขอนิมนต์ตุลุงเตรียมทำขึ้นมาตังบนแน่ตุลุงวัดเรียงคำวัดแดนเมืองคณะสงฆ์ประมาณ3 ตน 4 ตนนิมนต์นะครับเด้อลูกชายของตุลุงแต่แกตุลุงนอนที่ไหนที่จะเอาประวัติจากพ่อหูอ้วนมาพ่อหูคำลูกชายของตุลุงมาพ่อหูที่มันมีนี่เลยก็เรียกว่าพร้อมแน่จะ
ตะพุ่นนี้เก็บได้เลยเนอะเป็นอย่างนอกเวลาตอนเราจะจำ เชิญพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนคนเจียงดาวคนเจียงคำพะเยาเจียงไฮ้เล็กปีน้องใจของนู้บนโปรยทานมีอาหารโปรยทานนู้ปุ๋ยสกังนู้เรียบร้อยแล้วออกมาจะได้สุมากันวัดตุลุงทำไฟปูนอ่ะปูนหลงไปทำปูนมองก็ได้เด้อไปทำปูนมองก็ได้ก็ปูน้ำนุ่มวันนี้มาพี่น้องก็แพงปูพี่น้องไก่มาบอกคนนี้กำลังเกี่ยวว่าเนี่ยเป็นปูมาเป็นเขาแต่วันประชาเขาคว่ำลงแบบคว่ำน้ำพุเอาขันมาครับก็เลยว่าพระความบุญที่ประชาชนความโกงอุดมบอกตุลุงก็มีบุญถ้าตุลุงสึกไปเป็นคนบ้านก็จะเผานำคนบ้านเนี่ยผมขอเก็บนี่แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับตั้งเดียวนะครับเดี๋ยวนะครับตั้งได้เลยครับตั้งได้เลยตั้งตลอดได้เลยครับโอเคครับใส่ละเจอเนอะพ่อแม่ศรัทธาสถิตานการเข้าแก่อยู่ปูอยู่โคนในที่เล่าในกรอบตาตัดด้านหลังในการว่าหลอกเป็นจันเลยครับพวกกว่าทั้งขวาเนี่ยขึ้นบอกว่าทั้งซ้ายเลยครับว่ามันเปลี่ยนระยะกันเปลี่ยนในช่วงกันเลยมันเป็นกว่าไม่ว่าดีๆเลยครับด้วยปันดุล่างความราก้นหลับเลยโดนลูกหวานเขาหายครับเนาะเป็นหงกุ้งเนี้ยเลยครับเนาะทำไมคนก่อนจะถึงเวลาเขาย่างเย้าเลยเป็นจุดเลยเขาเย้าเลยครับเนาะในก่อนทำพิธีเย้าเลยครับเนาะเพราะว่าเพื่อนเดินจุดเดินเผาเย้าในก็ห้ามอยู่ซ้ำในครับเนาะให้ดอกปัดทั้งหลอกในครับเนาะในก็เปลี่ยนพืชเปลี่ยนไฟเนี่ยมันอันตรายในครับเนาะเป็นหงลูกหลานเขาขาดก้อนเลยครับเนาะค่ะพวกใครไปว่างหลอกไม่กันเนี่ยเขากับตั้งกับคำเดียวครับเดี๋ยวมันเป็นเจียวเย้าเนี่ยครับเนาะข้าวยามันก็นายเย้าเนี่ยครับหลอกไม่กันนะครับกว่ามานั่งยิ่งเขาหลังทุกวันคนเขาคนหนุ่มใครไปว่างเนี่ยก็เอากู้ส่วนต้องกันเลยครับเนาะในวันมาได้เลยครับเนาะเป็นวันกำลังสุดเย้าเนี่ยเนาะหลวงพ่อล้วนท้าเนี่ยก็เปิดว่าเขาคาบอในมาดูวัดด้านย้อมเนี่ยกู้ส่วนพลังเหนียวข้าในกู้ก่อที่ในมาดูวัดด้านย้อมเนี่ยก็เป็นอันดีเจ๊ๆเลยครับเนาะศาลาก็ตั้งวงไฟให้เรียบร้อยผมในศรัทธาได้วางดอกไม้จันทร์ดอกไม้เมืองผีหนึ่งในงานสัมมนากิจสังโยตุลุงนนท์นะวะตุลุงนนท์นั้นนี่เป็นขุนเจ้าขุนช้างเป็นตุเจ้าได้เป็นเจ้าชนะโนเดอร์เป็นพระลุงวัดวะศรัทธาวางลงไปจันทร์แล้วออกมาโน่นก็จะได้สุมาการวะมันจะได้นั่งเรียบร้อยผ้าตำบลเป็นผ้าเพดาน
กันไฟฮ้อนไปถึง เมื่อเดี๋ยวในขณะนางสวยเป็นเมย์เนาะเป็นเมย์ในขณะนางสวยได้มาหลักมานั่งโกนในให้ย่ายขวัญรถเกียงอีกนึงในว่าอยู่จอมที่นี้ในขณะรถเกียงในขณะเพื่อนดูออกในขณะนั่ง เป็น โก อน ใน นิ ข ย ณะ ม ก็อ ประ ยู่ เว ว่า ณีการเริ่มสร้างทรงสง่า ย่ายกันที่ครับเจ้าอย่าพายไปที่เราขวาขณะอย่าไปใจทางไปขณะรถเกียงขวาครับขากันได้ขณะเป็นสุขาดีครับที่ไว้ขณะ ศาสนากับประดอกไว้จันเขาใส่เนอะ ครับใครเปิดได้บ้างกว่าค่าแรกเดี๋ยวได้ขนาดดอกแว่นจานทายังมีอยู่ครับออกกว่าค่าแรก ใส่เรียบร้อย ข้ออะไรเปิดได้บ้างเลยครับเนาะดอกแว่นจานทามีอยู่ครับเนาะยังมีอยู่ครับกว่าค่าแรกบางคนยิ่งบางคนใกล้ค่ะมันก็เปิดได้บ้างนั่นเนี่ยมันใกล้ได้ก็เพื่อว่าเขาว่ามันเองทางนี้อีกนึงในขนมด้วยแคบอีกนึงในขนมคุณใจกว่าอันด้านในขนมเอาค่ะก็ภายในบุญซาลูเอาขวาบ้างตีเปิดเขาในขณะคนเดียวในขณะกำลังสุดท้ายเลยครับมาขณะภายในบุญซาลู เจอ ครับ กันเก็บเนอะ พันเดชเจอกันเก็บสแลมนะสแลมเกี่ยวเก็บเลยลูกเอง ก้อนหนึ่งอันครับก้อนหนึ่งอันครับมาครับบุญซาก่อนอันเราบุญซากับข้าวก็ไล่กันเนาะ เรียบร้อย 10 บาทเท่าจะเดียนะบุญซากับการแล้วกุศลครับเอากับกำลังชุดแล้วครับกำลังชุดครับมากครับเลยก้อนอันนั้นครับนะดูครับครับมันจะยาวครับเอาเลยใส่ในกล้องนะครับใส่ในกล้องนะครับครับกำลังชุด ลูก กำลั บ้าง น ชุด ลู แล้ว ก ครับ เองด้วยกันเก็บสแลมเลยทำสแลมไปเลย เอาก่อนเอาก่อน ด้วยกันเก็บสแลมยกโต๊ะยังหอมาก่อน สาธุกับกุศลย้อนได้เอาก่อนครับย้อนให้แรงการดีกุศลย้อนเนื้อกินดีแล้วก็เขาครับขอให้เสียครับอันนี้ครับนะใส่ในกล้องนะครับใส่ในกล้องนะครับครับกล้องขึ้นกล้องครับ ตอนนี้สถาฮอนเนอร์จะเผาหลวงพ่อแล้วไผ่จะปุจจาหลัวสุดท้าย อันนี้จะเอาเข้าเผาแต่เลยเนาะปุจจาที่โต๊ะได้เนอะ เอามาที่หน้านี่เลยเนอะตลาดจะได้จะได้นำหลัวนี้เอาเป็นหลัวเผาหลวงพ่อไผ่เป็นเจ้าตนะเป็นเจ้าสถาเนอะได้ร่วมกันในการปุจจาหลัว พูดจากับขนาดก็ไม่เผาเตี้ยพักก็ไม่ได้นะขับกำดื้อชุดเอาครับ เอามาเพลเลเนอร์เอามาวางเพลเลเนอร์สุดท้ายละนะสุดท้าย อันนี้เป็นหลัวที่เผาหลวงพ่อนะตามเจตนาปุจจาได้เนอร์ตามนี่ตามมอยเอาได้นั่นแยกกันเลยเนอร์ปุจจาตามกำลังเอาวางเลยสลาจะได้เอาไปเรียงไว้ข้าง เอาข้าวใส่นั่นครับเอาใส่นั่นครับ เอามาเลยเนอร์สถาพี่น้องไตเฮาแล้วก็มาอยู่ตุ่มหน้านี่ได้อยู่เนาะอยู่ตุ่มหน้านี่ได้เลยเนอะมาอยู่ใกล้ๆตรงหน้านี่เนอะไปจะเผาหลวงพ่อปุจจาได้เนอะหลัว เก็บสแลมเลยสแลมเก็บเลย ทุกอย่างเก็บภาษาลาไป ตามกำลัง10 บาท20 บาทมีบาทเดียวก็ได้นะเอามาเผาหลวงพ่อเนอะ วัน2 วันก็เอาใส่ได้ไหมครับใส่ได้ไหมครับเนี่ยพูดซาครับเนาะยอดเด็กครับ เราไปอยู่ตังเพศได้เนอะเอามาอยู่ตังเพศได้เลย อยู่ตังหน้าแห่ตังอย่างนี้ได้เลยเนอะ มวลพระพุทธโยมเรียบร้อยตลอดถึ ข ง ยับมา ส ตังห แล น้าม เพศได้เนอะอยู่ตังหน้าที่ไฟเลยก็ได้สุดท้ายแล้วนะปุจจาหลัวเนอะแจกกันเนอะ ค่ะมาค่ะยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ค่ะเนาะพวกไผ่เด็กพุทธาค่ะมีอยู่ค่ะเนี่ยมีอยู่ค่ะก็อะไรเด็กพุทธาเนี่ยมีอยู่ค่ะเนาะยังดื้ออยู่ค่ะเนาะค่ะเด็กเผาค่ะกำลังซื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ10 บาท20 บาทก็ไรครับเบียร์ก็สาธุครับอันเดียวนึงก็ ไปอยู่ตังเพศเลยอยู่ตังเพศเลยมัน ค่ะมาค่ะ พระพุทธเจ้าในสวดหน้าไฟก็ขึ้นเลยเนอะ4 ลูกนะครับคือนั่งบนข้างพระเจ้ากันเนอะ ค่ะไม่มีค่ะเนี่ยมาหน่อยครับ ไฟเปิดก่อนฟังปิดไฟตัวกำเนิดเอาตูมากันเราเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเปิดไฟ ไปได้สุมาเตี้ยว่าเปิดไฟก่อน อ๋อไปฟังจะได้สุมากันแล้วว่าอยู่แห่หยุดเนอะแห่หยุด 10 บาท20 บาท
เปิดไฟแจ้งๆก่อนจะได้ไหว้สาท่านพระครูประโชติพัฒนาคุณได้กล่าวขอบคุณพระเจ้าประสงค์และศรัทธาสาธุชนก่อนเอาหลวงเงินหลวงคำเข้าไป อันนี้เอาไว้ได้หรือเปล่า ท่านไว้ศรัทธาเอาเข้ามาได้เลยเนอไปที่จะเผาหลวงพ่อเอาหลวงมาได้เลยเนอ มันเก่งเลยศรัทธาเอาหลงเงินหลงคำไปคือสลาเด่นแล้วออกมาไก่ออกมาไก่แล้วจะได้กล่าวคำสุมาละช่วงนี้ไหว้สาท่านพระครูประโชติพัฒนาคุณท่านเจ้าคณะตำบลเชียงดาวเขตหนึ่งเจ้าวาดวัดแม่อินปากทางธรรมประธานจัดงานประชุมเพลิงศพหลวงพ่อนนท์นันทสโลได้กล่าวขอบคุณพระเจ้าประสงค์และเจริญพรแก่ญาติโยมพวกเราปนมมือฟังพระอาจารย์หนึ่งเนอะเงียบนะครับนิมนต์นะครับ ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์พัฒนาธรรองเจ้าคณะอำเภอเชียงดาวเจ้าวาดวัดจรูญวัฒนารามขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปในวันนี้ที่ได้เมตตามาร่วมในการประชุมเพลิงหลวงพ่อนนท์ในครั้งนี้ขอเจริญพรกับศรัทธาสาธุชนศรัทธาญาติโยมหอตันทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในการประชุมเพลิงทุกคนนนท์ตอนนี้ก็ถึงวิธีที่เราจะได้ในการประชุมเพลิงจริงแล้วก็ได้ผ่านกำหนดการต่างๆที่ผ่านมาหลวงพ่อนนท์นี้ถึงท่านอาจจะได้อายุพรรษาแค่2แต่หลวงพ่อก็เปรียบเสมือนผู้สูงอายุผู้ที่อาตมาภาพนับถือพ่อก็เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มีศรัทธาญาติโยมเขาเอามาฝากกับอาตมาภาพไว้ในเมื่อหลวงพ่อนนท์มาถึงอาตมาภาพกึดถึงอุ้ยตัวเก่ากึดถึงพ่ออุ้ยตัวเก่าดังนั้นก็ดูแล้วทักทุกปนนนี้เหมือนอุ้ยคนหนึ่งแล้วก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ท่านก็ได้บวชแล้วท่านก็อยู่แบบเงียบดังนั้นศรัทธาท่านต่างหลายก็เฮาก็ได้อยู่ด้วยกันมาอย่างน้อยก็หลายเดือนดังนั้นเฮาท่านต่างหลายได้ศรัทธาก็ได้อุปถัมภ์อุปถากทุกป่อจนทุกป่อได้ไปจำพรรษาได้ไปอยู่ที่อื่นแต่ทุกป่อก็ยังสังกัดพระสงฆ์วัดเมอีดของเฮาในเมื่อมรณภาพแล้วก็ได้นำทุกป่อปิกมาส่งสการตามข้าบทำบุญที่วัดเมอีดของเฮาในฐานะเป็นลูกพระของวัดเมอีดบอกว่าอาจจะเป็นพระเป็นเนนอาตมาภาพบอกว่าถ้าตู้หนึ่งยังอยู่ทุกคนอาจจะได้ไปดีแต่ถ้าตู้หนึ่งบ่มีแล้วก็บ่หัวตัวไปตัวมันนะอันนี้ก็ถือว่าท่านทุกปออาจจะอายุพรรษาเท่าใดก็บ่เป็นอย่างเราก็ทำให้ดีที่สุดตามกำลังตามความสามารถในวันนี้ดังนั้นงานนี้บ่ได้สำเร็จด้วยตัวหนึ่งตนเดียวบ่ได้สำเร็จโดยพระสงฆ์องค์เนรวัดไม่อีดเพียงลำพังก็มีพระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์พร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมเราได้ทำงานครั้งนี้ได้สำเร็จโดยเฉพาะลูกหลานญาติพี่น้องของทุกป่อนนท์ก็ได้ช่วยกันจนสำเร็จในครั้งนี้ดังนั้นอาตมาภาพในนามเจ้าอาวาสวัดไม่อีดในนามคณะสงฆ์วัดไม่อีดคณะศรัทธาวัดไม่อีดก็ขออนุโมทนาขอบคุณศรัทธาญาติโยมเฮาทุกคู่ทุกคนขอบุญญาบารมีที่หลวงพ่อนนท์ได้สร้างมาตลอดบรรพชา
อุปสมบทได้เป็นพระสงฆ์ในบวรพุทธศาสนาอาจจงเป็นพระปัจจัยเป็นบุญกุศลทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติกันทุกผู้ทุกคนทุกท่านเถิด สาธุสาธุสาธุนั่งลงศรัทธานั่งลงลูกพระทั้งหลายนั่งลงจะได้สุมาตุลุงเน้อพนมมือประทังประสาตุลุงไปเดือดเปิดกองกองวงกองเกียมท่านพระครูครับหลวงพ่อรองที่นี่อยู่ค่ะได้อยู่ครับเดี๋ยวเน้อศรัทธาปนมมือปนานโยงน้ำขมิ้นชมปล่อยจะได้สุมาเงียบเน้อเงียบเน้อลุงสางยังก่อนเงียบหมด5 โมงสุริโยอันว่าพระสุริยะอาทิตย์เจ้าอัฏฐังคมิโตได้เสด็จกายเมืองเปียงดาวจากรับมหาปพดาดอยหลวงโดยนางเมืองเกียงดาวประตะวันตกเป็นเวลาค่ำเวลามืดคณะสงฆ์ศรัทธาจะประกอบพิธีประชุมเพลิงหลวงพ่อตามแบบเบ้าโบราณหลวงพ่อของถ้าห่วงข้องอะไรวัดวาศาสนาว่าวัดที่หลวงพ่อไปเชียงบนลูกหลานก็จะกิจทานศาลาเด่นขึ้นที่ต่ำย่ำที่สูงกายสรีระหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อได้อโหสิกรรมแก่ศาลาทูบเทียนดอกไม้กราบน้อมไหวบูชาแสดงคารวะขมาโตสาต่อตุลุงนนนันทะสาโลเจ้าหากได้ผิดผวนขบวนแบบเบาจีมโนในล่วงแล้วขอจุงขมากรากาแก้วอดโดนทุกคนความดีนอกนั้นอันเป็นกุศลขอบันดลรักษาปกเกลาส่วนบุญใดๆสมณะศรัทธาคณะสงฆ์อำเภอเชียงดาวคณะสงฆ์วัดไม่ดีคณะสงฆ์เชียงคำลูกหลานเชียงหายลูกหลานญาติธรรมวัดไม่ดีและอื่นๆข้าเจ้าได้กระทำมาหมดละอุปทานรักษาบ่ประมาณละหลายปีความเข้าผ่านมาขอบุญเรื่องนั้นตามโดยรักษาหมู่ศรัทธาตีขาเตียงมัน100 ขวบเข้าเนอวันตาน้อยพร้อมกันวันตามีพันเตสัมปังอาราทังคามาทะเมพันเตมะยังตังปุญญังสามินาอนุโมตะปังสามินากาตังปุญญังไม่หังตาตับปังสาธุสาธุอนุโมทามิปนานไปปนานบุญญาเอาขันดอกไปสู่ความมีพ้นปนานไปก่อนเดี๋ยวไว้ลูกหลานไปตัวเนอร์ลูกหลานไปโดยเอาไปไปสุมาเอาขันไปเอาไปที่หลวงที่หลวงเอาน้ำทองไปเลยลูกหลานหลายคนก็ได้เลยเนอะลูกหลานไปหลานไปตัวเลยลูกนอนทั้ง3นะไปเลยเอาไปเลยนะหลานปู่หลานย่าหลานตาญาติยายไปแล้วออกมาเนอะถ้าบอกออกมาก็อย่าเผาหมดละบ้านลูกบ้านหลานเผาหมดเนอะออกมาไปเลยที่เผาพี่เนี่ยครับหลวงพ่ออยู่ตรงไหนตั้งบนคุณพระครูตั้งบนนอกอยู่บนที่พ่อครูจะว่ากับแหนมน้อยสลาก็เกียมจีชนวนเนอะสถาปนมมือแถมกรรมจะว่ากรรมมีน้อยหรือหลวงพ่อลองประจุเปิงถึงเป็นเจ้าช้าง
มหาเศรษฐีชื่อเสียงบดีไผบ่อวดอ้างชื่อเสียงตุลุงนนดีแม้นตายกระด้างยังมีคนอดละไว้ดินสู่ดินไฟสู่ไฟลมสู่ลมน้ำสู่น้ำเป็นสัจธรรมศาลาพร้อมแล้วบ่เด่นพร้อมมานอกเด่นขึ้นมาเลยจิสายชนวนหลวงพ่อรองบ้านกองวงลูกหลานเกียมกันเนอะฟังแห่เด้อเด่นขึ้นไปก่อนจะได้ถวายชนวนประจุเพลิงไฟทั้งหลายทั้งอยู่ในหันดับก่อนไฟสาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตายศฟักแคประจุเพลิงเนอะเดินตามไปหลวงพ่อณบัดนี้แห่เนอะสวดเนอะกระดาษสาธุดังๆสาธุสาธุสาธุนิมนต์สูตรเนอะแห่เนอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจังขันธารูปะขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาระขันโธวิญญาณขันโธตัทธกตโมรูปะขันโธยังเกณฑ์จิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอัญชาตังวาภเหทาวาอุลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปเนตังวายันโทเรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังวัจติโรปะขันโธเอตุมปัญจโยอารัมมณปัญจโยอาดิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอาญมัญญปัจจโยปิสยปัจจโยอุปนิสัยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมังคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโยยันจังหัวหาทินาทินาสังฆาทิสุปฏิเทกราตังหิตายาชนะสุภาปฏิโสยติธรรมโมจายานิภาสิโตเปตา
พุญยังปัสสุตังอนาปัตตันติ บัดนี้การประชุมเพลิงสรีร่างของหลวงพ่อนนท์ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดบัดนี้ในนามพระสงฆ์องค์เนรสภาสาธุชนญาติโยมและครอบครัวพุทธนานุวัตรพร้อมโดยครอบครัวผู้จันดีก็ขออนุโมทนาขอบคุณศรัทธาญาติโยมสาธุชนพี่น้องเอาทุกโบสถ์ทุกคนทุกท่านไปที่จะปุจจาหลัวในการเผาหลวงพ่อครั้งสุดท้ายก็ปุจจาเอามาหอมเอากันมาใส่ที่เมนไดเนอร์ขอขอบคุณศรัทธาเขาทุกผู้ทุกคนคุณงามความดีของหลวงพ่อได้สร้างมาตั้งแต่อดีตชาติมาจนถึงปัจจุบันชาตินี้ก็ขอบุญญาบารมีบุญกุศลของหลวงพ่อนี้ได้อนุปกห่มพิบาลรักษาศรัทธาเฮาทุกผู้ทุกคนเนอะวันนี้เฮาตั้งทั้งหลายได้มาร่วมกันประชุมเพลิงได้อานิสงส์แห่งการเลิกซากส่งสการเผาศพตุเจ้าถึงหลวงพ่อมีอายุพรรษาหน่อยแต่หลวงพ่อมีอายุ81 ปีถือว่าเป็นผู้นี้มีพรรษาอายุมีอายุนักคนถึงเกินพระพุทธเจ้าไป1 ปีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเราก็ได้อานิสงส์ในการส่งสการสารข้าหากว่ามีสิ่งใดที่ผิดบ่ถูกต้องในนามศรัทธาวัดไม่อีกก็ขอสุมาอาภัยกับศรัทธาญาติโยมขอสุมาอาภัยกับพระเจ้าพระสงฆ์ที่หากว่ามีอย่างผิดพลาดประการใดการต้อนรับขับสู้ว่าถูกต้องก็ขอได้อภัยคือกันหากว่าลงทานอาหารอย่างขาดตกบกพร่องอย่างใดก็ขออภัยโดยในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานอาหารทุกคณะทุกวัดทุกหมู่บ้านทุกท่านทุกผู้ทุกคนในการที่เฮาได้นำลงทานอาหารไปในวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณพิระอธิบายได้เนอะเรื่องหลัวไอเน็ตเปิดเต็มเลยพ่อไปเจเอากว่าดูกับต้านก็เอากว่าในขณะกับความกึศนำเย้าในใจกันไปในดูต้านกันในกำเนิดสุดในขณะกับมีอยู่แทงอีกนึงในโอกาสดูกับเขาจ้องเดียวกันเข้าไปที่ในเมนได้เลยเนอะเอาไปที่ในเมนได้เลยเนอะพ่อไปเจเอากว่าดูกับต้านในกรณีก็ยัดเจตนากันน้ำตรวจจุดเขาใช้มีเรื่องหรือกรณีในขณะ1 บาท 2 บาทก็เลยในเอาพร้อมกันกว่าดูกับต้านในเขาซ้อมในขณะขาพี่น้องเขาขากุ๊กก็ขามีดไผ่พองค่ะ
มาครับเนี่ยเพราะว่าพอใจดูในการซ้ำเขาซ้ำกำเดียวเนี่ยในเนาะอันนี้ก็เป็นการดีครับเนาะกุศลเนี่ยเขาขาพอเขาเฮียบก็เขาไหลในครับเนาะเขาดูก็เขาไหลในครับกุ๊กก็ครับเนาะครับมีไผ่ฟองการที่ไปได้ดูครับแต่ใครดูซ้อมในครับเนาะอันนี้เขาขาก่อนไอ้บักไรขั้นเนี่ยจิตนาออกมาครับมาทั้งไหนครับเนาะครับดูใส่แน่ๆครับนะครับเอาการดูกับตามซ้อมเนี่ยมันเป็นกำลังสุดในยอดสู้กันไหนในครับใส่แน่ๆเอาครับเอาเลยว่าไรขั้นก็ยอดจิตนาปากครับเอาครับเอายอดกุศลเกี่ยวดีๆนะใส่พวกกับเผาซ้อมได้กับเผาได้นะมีหังก็ย้อนนั่นนะอะไรอันก็ไล่ซะเอากว่านะ เข้าไปได้เลยเนอะ ไป เอาปากกาเข้าก็วางบนโต๊ะหั่นเดียว ครับเอาครับอะไรอันก็ไล่ครับเอากว่าครับมามาอะไรอะไรอันก็ไล่มาดูมาตั้งจ้องกันมากุศลมาครับกำลังชุดเนาะกำลังชุดไหนก็มากับเผาเตี้ยๆก็ไม่ก่อนนะมีอย่างก็ติ่มดีเขากับเผาไปเซ็กๆเนาะเผาอันนี้นั่นน่ะเด็กไก่เอากะกำลังชุดเอาขันเนาะพ่อมฮัดกว่าเนี่ยก็กะไว้ไก่โตขันน่ะพ่อฮัดกะถึงเลยก็ให้ถึงขันละย้อนเต้ๆขันเนาะการเจ้าได้ว่าเขาถึงกินถึงหลุดเขาก็จ่องอะไรมาถึงในขันเนาะย้อนให้พี่น้องเขามีตั้งปลอกใจเสียกัมในก็ไหลเนี่ยพี่ให้ได้เสียใจในขันเนาะข้าก็ได้ดูแลต้านจอมอยู่ในเมื่ออันนี้ก็เป็นงานในเข้าข้างกันในค่ะกุ๊กก็ค่ะเนาะสั่งเข้าคาหนังเย้าๆในเขาเก็บเก้าอี้ไว้ในกุ๊กก็ค่ะเนาะย้อนให้เก็บเก้าอี้ในใบยิงบาดใจในเขาคัดจอยกันเจ็ดละเอียดเนาะเขาคาเดี๋ยวไปไผ่ในมันมีเสาปลายค่ะเปลี่ยนเข้าห้างกันก้อยค่ะในกุ๊กก็ค่ะเก็บค่ะเลยเก็บเก้าอี้ค่ะเนาะก็ตัวสองตัวซ่อนกันค่ะซ่อนเนี่ยก็เอาเลี้ยงไว้ค่ะเนาะเอาเลี้ยงไว้ค่ะเอาไว้อย่าผีไว้กลางตั้งค่ะเอาไว้ให้มันเอาเอียบไปตั้งมันตุ้งก็ไรค่ะเนาะจ่องไก่ต่อทางตั้มเนี่ยค่ะเนาะครับเก้าอี้ตัวเนี่ยค่ะเนาะขายยาเจ้าเนี่ยอย่าให้เบอร์เนี่ยค่ะเนาะมันมีเนี่ยเขาขาเกี่ยวใจกันเก็บค่ะเนาะว่าเบอร์เจ้าเนี่ยค่ะเนาะเขาขามาไก่จ้องเนี่ยให้มันใสเนี่ยค่ะเนาะมันจะเป็นการเดียวค่ะเนี่ยค่ะเขาจะไปเจ้าสั่งมันเจ้ามันจ้างไว้เนี่ยมันก็เป็นนั้นเนี่ยค่ะเนาะเขาขามาหาตังดีเนี่ยค่ะเนาะย้อนให้พี่น้องเขาตุ้ยพองค่ะเนาะทงยางทงจีกันนะเก็บใส่ขายยาครับจ่อยกันก็ข้าวต้มยังมีอยู่เนอที่โฮงครัวเนอกระเพาะปลาข้าวต้มเนอมีปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ตีหน้านี่ตัวเนอได้พอจะดูเจต้านทางการดูเลยจังมีอยู่ในคันเนาะจังมีอยู่ในครับครับมาเอาค่ะเลยมาทั้งนั้นกาหือก็ไล่ครับน้ำใจ10 บาท20 บาท100ก็ไล่เปลี่ยนกันเงินในมันกล่อมกว่าทั้งหลายเนี่ยเขาวัดไว้เนี่ยเขาคาสร้างปรมีเขาคาเนี่ยเนาะจัดได้ต่อจัดนาเนี่ยค่ะเนาะนะเอากว่าเลยเนาะ2 อัน 3 อันก็ไล่ครับเบี้ยกว่าน้ำหลูน้ำไล่น้ำค่ะเนาะเฮ็ดน้ำไล่น้ำเนี่ยน่ะมันเขาคาเฮ็ดการนั่นน่ะเนาะเอาค่ะยินจมกูก็ขาดพี่น้องเขาเนี่ยที่เลยมาปันเอ็นปันแห้งเลยมาดูมาตานจอมกันในขาในมานำเนี่ยก็เป็นอันจบเตะวาในขาดอันที่เปียขาในเจ็ดการจัดงานไหนเนี่ยก็ยินจมมาพี่น้องเมืองพี่น้องไต้เนี่ยมาพี่น้องอย่างไงเอาเผาอย่างไงเอาเนี่ยกูก็กูกวนในขาที่มารวมงานเนี่ยเนาะรวมอกรวมใจกันเนี่ยเอาซอยกันในมันก็ห่างดีหูห่างดีตาเฮาคาเนี่ยตั้งใจได้ห้องว่ามันแคบแนบในคันเนาะมันห่างดีเนี่ยเหมาะซอยกันเต้ๆในคันเนาะอาหารการกินก็ตึกไม่อยู่ในว่าพวกผัดต้องไหมในว่าเนาะขึ้นกว่ากินก็ไล่อยู่ในอย่าฮิปเปอร์ในคันเนาะค่ะเพราะว่าอะไรกินเย้าในเมื่อไหนก็ไรเจียนจ้าสั่งเย้าในขนาดเนาะพวกกินในเมื่อไหนนอนก่อนรับน่ะเข้าพักก่อนนับในขานอนน้ำตาหูก็ตึกมีอยู่ในข้าว
มีตั้งหลายก็กัดตัวเดี๋ยวนะตั้งห่วงคู่ในขนอกคากล่อมเลยหันในขนอกงานที่ดี ใส่รีโมทนี่ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกมีเนอร์แล้วก็ข้าวต้มมีเนอร์ใบต้องไม่พยักกินข้าวกระเพาะปลากระเพาะปลาก็มีอยู่เนอร์มารับได้ใส่ถ้วยอย่างเรียบร้อยข้าวต้มเนอร์ของวัดน้ำงามเอามาจากชัยประการกันเนอร์ข้าวต้มข้าวต้มวันนี้มาได้ขอบคุณลงทานกันนะที่ก็ขอสุมาอาภัยเดินเนอร์ลงทานนักแก่ป้าป้านสัตญาติโยมเอากันนักหลายนะฮะพรุ่งนี้เวลา8 โมงครึ่งนะเราจะได้เก็บกระดูกก็ดังนั้นเอาก็มาพร้อมกันกับนึ่งญาติพี่น้องมาร่วมกันเก็บอัฐิเก็บกระดูกหลวงพ่อเพื่อจะเอาไปลอยอังคารนี้ใครจะอยู่รอเฝ้าจนสักครึ่งทางก็ได้แห่เพื่อจะแห่ไปเรื่อยๆแห่ไปเรื่อยๆคนบอกว่าถ้าศพคนบ้านนี่มีใครกล้าเฝ้าเพราะว่ากลัวผีเป็นเรื่องอุจจาแต่ศพทุเจ้านี่มีปลักคนเฝ้าคนพอสัตว์ดาวต่างหลายดังนั้นเพิ่นบอกว่างานศพทุเจ้านี่เพิ่นฮ้องว่าปล่อยล้อเพิ่นฮ้องว่าปล่อยล้อคนก็จะค่อยๆเผาตั้งแต่ยอดลงมาเผาตั้งแต่ยอดลงมาค่อยๆแล้วก็เพิ่นก็จะมีหลักที่จะพยุงลงค่อยๆไหลลงไปดังนั้น
ศรัทธาเพิ่นทั้งหลายเราก็จะได้เห็นในการประชุมเพลิงพระสงฆ์นี้เขาก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ประธานสงฆ์ในวันนี้ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ประธานในการประชุมเพลิงวันนี้คือหลวงพ่อพระครูพิทักษ์พัฒนาธรอันเป็นเปรียบเสมือนพ่อในทางพุทธศาสนาของหลวงพ่อนนท์เพราะหลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นผู้บวชเป็นผู้บวชดังนั้นในวันนี้หลวงพ่อก็ได้อยู่เมตตาในการจุดฟักแคประชุมเพลิงก็สารเด่นก็ได้ควบคุมดูความเรียบร้อยค่อยๆในการประชุมเพลิงมีความเรียบร้อยศรัทธาของกระเพาะปลาข้าวต้มอย่างที่โฮมครัวมีอยู่ท่านพ่อครูกัลยาบอกว่าข้าวต้มเรือโยงมื้ออบาดไม่จะเอาปิกใช้ประการก็มาได้สตาเขาก็มากินกันข้าวต้มน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกของพี่น้องยังมีอยู่น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกถ้ามีกระเพาะปลาเนี่ยก็เอามาแจกกันบางเทื่อศรัทธาบ่กล้าเข้าไปตรงพุ่นสามเณรเขาเกิดกันคนเก้าอี้คนอย่าออกไป
ท้ายนั่นมันหมดระเบิดกัน
ได้อยู่เนอะ